สวัสดีครับก็วันนี้ก็วันวิสาขบูชานะครับที่ประเทศไทยกับที่อเมริกามันก็จะเหลื่อมกันที่นี่ก็11ชั่วโมงช้ากว่าประเทศไทยนะครับก็เลยเมื่อวานถือว่าเป็นวิสาขบูชาของประเทศไทยนะครับแต่ตอนนี้เป็นของอเมริกาที่อเมริกานี่มันจะมีวัดอยู่นะครับแล้วก็บางทีก็จะมีจัดงานสำคัญตามวันพวกนี้นี่แหละนะครับแล้วก็มีงานเวียนเทียนหรืออะไรพวกเนี้ยนะครับแต่เนื่องจากว่ามันบางทีมันจัดวันธรรมดาเนี่ย ก็ผมก็ไปไม่ได้นะครับส่วนมากมักจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ที่ใกล้เคียงกับวันสำคัญทางศาสนามากที่สุดนะครับเช่นอาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์นี้หรือว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้นะครับแล้วก็จริงๆฝรั่งเขาก็มีความสนใจในเรื่องของศาสนาของไทยเยอะพอสมควรอย่างวัดที่ผมไปที่อเมริกาเนี่ยนะครับมีหลายครั้งนะครับที่พอไปถึงปุ๊บเนี่ยมันจะมีฝรั่งมาเป็นกลุ่มนะครับหรือว่าบางทีก็มากัน2-3คนนี่แหละ แล้วก็มาให้พระที่วัดเนี่ยสอนสมาธินะครับก็นั่งอย่างเงี้ยพระก็พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะครับแต่ว่าก็บางรูปก็พูดไม่ค่อยได้ก็มาหัดเอาที่นี่ก็มีเหมือนกันผมก็เคยถามว่าเอ๊ะแล้วพระที่อเมริกาเนี่ยคือมาจากไหนนะครับเห็นเคยบอกว่าก็แล้วแต่ว่าเป็นพระสายไหนเหมือนกันนะครับก็มีหลายสายซึ่งผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญว่ามันมีสายอะไรบ้างนะแต่ว่าแต่ละสายเนี่ยก็จะมีวัดประจำของตัวเอง พอมีหลายสายปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมาตามสายของตัวเองนั่นแหละนะครับมีการมาวนที่ต่างประเทศบางคนก็จำวัดอยู่ที่นี่เป็นเดือนแล้วก็กลับไทยบางคนก็อยู่ที่นี่ยาวเลยก็มีนะครับมีทั้งวัดป่าแล้วก็วัดสายต่างๆนะครับซึ่งเราก็ไม่เชี่ยวชาญด้านนี้ดังนั้นหลายคนบางทีมาบอกว่ามาถึงที่อเมริกาเนี่ยบางทีหลวงพ่อที่ไม่สามารถเจอตัวได้ที่ประเทศไทยก็มาเจอตัวที่นี่ได้นะครับ แต่พอพูดชื่อมาผมก็ไม่รู้จักอยู่ดีเพราะว่าเราไม่ได้ติดตามเรื่องนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวก็คงจะคุยเรื่อยๆเนาะครับถามเรื่องคำถามทั่วๆไปมากกว่านะครับอาจจะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับอืมคือจริงๆวันสำคัญทางพุทธศาสนาผมมองอย่างงี้อ่าผมไม่แน่ใจว่าแต่ละคนอินไปกับมันแค่ไหนนะถ้าใช้ภาษาวัยรุ่นนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยเด็กๆเราคงจะจำได้เรียนถ้าใครเป็นศาสนาพุทธแล้วเรียนศาสนาพุทธมานะก็คงจะต้องท่องกันน่ะวันวิสาขะเป็นวันสำคัญในเดือน6ที่พระพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้ปรินิพพานแล้วก็เวลาเย็นๆตอนหัวค่ำเขาก็จะมีพ่อแม่พาเราไปเวียนเทียนนะครับเวียนรอบแรกก็สวดพระพุทธรอบ2พระธรรมรอบ3พระสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีการท่องบทสวดมนต์แต่ว่าถ้าเราจำได้ในวัยเด็กเนี่ยผมไม่รู้ว่าทุกคนจำได้เหมือนผมหรือเปล่าแต่ผมตอนเวียนเทียนตอนเด็กๆเนี่ยคือพูดก็ไม่เข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เราสวดเนี่ยสวดอะไรไปนะครับอ่าสวดก็ไม่แน่ใจคือมันแปลว่าอะไรมันมีความหมายอย่างไรแล้วต่อให้ท่องความหมาย มันก็ยังไม่มีความรู้สึกอินไปกับความหมายที่เราท่องนั่นนะครับเออเราก็มันก็จะไม่แน่ใจอย่างสวดนะโมสามจบนี่คือบางคนไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะหรือบางคนต่อให้รู้ว่าแปลว่าอะไรมันก็ไม่มีความอินไปกับสิ่งที่เราสวดอะไอ้แบบนั้นมันก็เลยทำให้เราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรบ้างเท่าไรนะครับอืมแต่ถ้าเข้าใจแล้วมันก็จะดีผมว่ามันจะได้ประโยชน์มากกว่าการที่ เราไม่เข้าใจนะครับดังนั้นเวลาเราสวดมนต์อะไรพวกนี้ผมก็จะพยายามหาคำแปลมาเวลาที่ผมสวดผมก็จะดูคำแปลมันหมายความว่าอะไรนะครับอย่างน้อยๆมันก็จะเป็นการเตือนเรานะครับว่าอืมในในชีวิตหนึ่งเนี่ยเราได้รู้จักกับพระพุทธเจ้าซึ่งท่านมีความยิ่งใหญ่ขนาดที่สามารถที่จะตรัสรู้อริยสัจสี่ได้ซึ่งแบบมันก็เป็นความจริงของโลกนะความจริงมันมีของมันอยู่อย่างงั้นอยู่แล้วนั่นแหละ เพียงแต่ว่าคนเราอะเพิ่งจะไปเจอมันเสียเองเท่านั้นน่ะนะก่อนหน้านั้นคือคนเราก็อาจจะไม่รู้นะครับอาจจะไปคิดว่าความจริงก็คืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาได้เป็นความสุขนะครับแต่ว่าพอเราไปค้นพบว่าอ้าวตกลงแล้วจริงๆของโลกเนี่ยที่มันสำคัญขนาดนั้นจริงๆก็มีอยู่แค่4อย่างแค่เนี้ยอริยสัจ4จบเลยใช่ไหมครับอืมนี่ก็เรื่อยๆสงฆ์ปรึกษาที่โรงพยาบาลไม่มีครับที่อเมริกายังไม่เคยเจอนะครับ อืมคนที่ฉีดวัคซีน mRNA ทุกคนจะเป็นมะเร็งจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่จริงหรอกครับอันเนี้ยคงโดนคนเขาหลอกมาอีกทีหนึ่งนะครับคือวัคซีน mRNA เนี่ยมันเป็นวัคซีนที่ค่อนข้างปลอดภัยมาก
ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับมะเร็งนะครับแล้วจริงๆถ้าถามคนที่เขาต่อต้านตัววัคซีนหรือเขาพยายามจะบอกว่ามันทำให้เกิดโรคต่างๆได้เนี่ยหลักฐานเขาก็ไม่มีนะครับงานวิจัยที่เคยมีศาสตราจารย์บางคนเอามาอ่านให้ฟังเนี่ยเอามายกตัวอย่างให้ฟังว่าเอ๊ะวัคซีนมันทำให้เกิดปัญหานะครับถ้าเราตามไปดูคนเขียนงานตัวนั้นเนี่ยเขาก็มีอคติอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับแล้วงานวิจัยก็ทำไม่ค่อยดีนะไม่มีกลุ่มเปรียบเทียบแต่คิดขึ้นมาเองที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับงานวิจัยตัวนั้นน่ะได้ตีพิมพ์ในวารสารทางการแพทย์ซึ่งก่อตั้งโดยคนที่ต่อต้านวัคซีนดังนั้นถ้าท่านดูทุกอันในนั้นเนี่ยจะเป็นงานวิจัยซึ่งต่อต้านวัคซีนทั้งหมดนะครับอันนี้อันดับแรกนะแต่ว่าก็อาจจะมีคนบอกว่าอ้าวก็เพราะว่าส่งไปที่อื่นเขาไม่ยอมให้ลงยังไงล่ะเพราะว่าเขากีดกันงานพวกนี้โอเคอาจจะใช่แต่คุณรู้อะไรไหมครับว่าคนที่เขามาอ่านเนี่ยคือปกติเราส่งงานอะไรของเราไปก็แล้วแต่ก็จะต้องมีการอ่านวิเคราะห์ว่ามันเขียนได้ดีจริงหรือเปล่าของไอ้เนี่ยไม่มีนะคือส่งไปยังไงก็ได้อย่างนั้นเลยนะครับเขาก็ไม่ได้อ่านมากเห็นแค่ว่าถ้าเขียนว่าต่อต้านวัคซีนปุ๊บให้ลงทันทีนะครับ ที่สำคัญคือคนที่เป็นหัวหน้าของวารสารอันเนี้ยใหญ่ที่สุดเนี่ยไม่มีความรู้ทางการแพทย์ไม่ได้จบหมอไม่ได้มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์แต่อย่างใดเป็นคนที่เรียนทางด้านภาษาศาสตร์ครับ Linguistics เออ ปกติเนี่ยวารสารอะไรก็แล้วแต่คนที่เป็น editor ใหญ่หรือเป็นบรรณาธิการเนี่ยจำเป็นจะต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆเช่นวารสารโรคปอดเนี่ยคนที่เป็นหัวหน้าใหญ่เลยนะครับก็จะต้องมีความเชี่ยวชาญทางด้านโรคปอดถูกไหมครับคนที่ตีพิมพ์งานวารสารวิจัยที่เกี่ยวข้องกับดนตรีแน่นอนว่าก็จะต้องเป็นนักดนตรีหรืออย่างน้อยก็ต้องมีความรู้ทางด้านดนตรีสูงเราไม่เคยเห็นหรอกครับว่าวารสาร งานวิจัยทางด้านดนตรีแล้วคนที่เป็นบรรณาธิการเนี่ยไม่รู้เรื่องดนตรีมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับแต่เรื่องต่อต้านวัคซีนมันเป็นไปแล้วครับคือคนที่เป็นบรรณาธิการใหญ่ของวารสารเนี่ยจบภาษาศาสตร์ไม่เกี่ยวอะไรสักนิดเดียวเลยกับทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์ดังนั้นพอเห็นหลายๆครั้งเข้าคนบรรณาธิการก็ไม่ใช่คนที่รู้แล้วไม่มีการตรวจสอบงานวิจัยอีกนะครับ แล้วตัวงานวิจัยที่ทำออกมาแต่ละอย่างต่อต้านวัคซีนทุกอันครบหมดเลยอันที่4คือเข้าไปอ่านในงานวิจัยจริงๆอะสรุปผิดพลาดหลายอย่างมากเขียนก็ไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้ไม่มีคุณภาพแล้วทีนี้พอคนเอามาอ้างอิงอีกมันก็เชื่อไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับคนเหล่านี้ก็จะพยายามเชื่อมโยงไปบอกว่าเนี่ยมันเขาพยายามจะขายวัคซีนนะแล้วก็ไม่ใช่จบแค่นั้นนะครับ เขาพยายามไปจะขายวัคซีนพยายามจะปิดบังความจริงต่างๆนะครับวัคซีนโควิดเนี่ยมันถูกสร้างมาตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่ามันมีคนสมคบคิดกันในการสร้างไวรัสโควิดขึ้นมาหลุดออกมาจาก lab นี่คือจงใจนะครับก็จะบอกไปแบบนี้แล้วก็บอกว่าถ้าไปรักษากับหมอส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ไม่หายหรอกก็ต้องมารักษาแบบชาวบ้านไปกินสมุนไพรต่างๆรางจืดนะครับหรือว่าสมุนไพรฟ้าทะลายโจรนะครับซึ่งจริงๆไอ้สมุนไพรพวกเนี้ยมันก็ดีนะครับแต่ปัญหามันมีอย่างหนึ่งคือว่า มันไม่มีงานวิจัยอะไรสนับสนุนว่ามันใช้ในการกระทำอย่างที่คนที่เขาเอามาโฆษณาเนี่ยบอกเลยนะครับเช่นบอกว่าเอามาล้างพิษได้พิษอะไรที่มันล้างได้เขาก็ไม่บอกนะครับบอกว่าล้างพิษวัคซีนแล้วอะไรคือพิษของวัคซีนล่ะพิษชื่อว่าอะไรนะครับอย่างบางทีเราถูกงูกัดพิษงูเรายังพอรู้ว่าไอ้พิษงูบางชนิดนะครับมันทำให้ระบบประสาทของเราเสียอ้าวอย่างงั้นใช้ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเอ่ออย่างอื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ผลอะไรใช่ไหมครับเราก็ไม่รู้ว่าพิษอะไรที่เรากำลังล้างอยู่นะเรากินเห็ดพิษเข้าไปอันนี้ยังรู้ว่ามันเป็นพิษของเห็ดพิษแต่วัคซีนน่ะมันไม่ได้มีพิษของมันนะครับดังนั้นถ้าเราเจอพวกเนี้ยเราก็มักจะโดนเขาปั่นหัวแล้วปัญหาอย่างหนึ่งก็คือพอเขาพูดเรื่อยๆกรอกหูเราทุกวันๆจากที่เราไม่เชื่อว่ามันมีปัญหาจากวัคซีนปุ๊บเนี่ยใส่หัวเขาทุกวันเราจะคิดแล้วเฮ้ยมันจริง นะครับมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงผมเคยเอางานวิจัยตรงเนี้ยมาอ่านให้ฟังแล้วว่าทำไมคนที่เขาต่อต้านวัคซีนเขาถึงต่อต้านเขาถึงเชื่อมั่นว่าอย่างนั้นจากแต่ก่อนเขาไม่เคยเชื่อทำไมอยู่ๆเขาถึงเชื่อต่อให้เขาเป็นคนเก่งระดับอาจารย์แพทย์ก็ตามนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนระดับรากหญ้าที่อาจจะเข้าถึงความรู้ไม่ได้แต่ว่าคนระดับศาสตราจารย์ทางการแพทย์เขาก็เชื่อแบบนั้นได้เป็นเพราะว่าเขาได้ฟังได้ยินอยู่บ่อยๆแล้วประกอบกับความดื้อแพ่งของตัวเองนะครับที่ ถ้าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับการให้ความสำคัญนะครับไม่ได้รับตำแหน่งหัวหน้าหรือไม่ได้รับเลือกให้เป็นผู้นำต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมาทางเดิมเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์แล้วต้องมาทางใหม่นี่แหละนะครับแล้วก็เลย
กลายเป็นต่อต้านเข้าไปหมดนะครับก็เหมือนมีคณบดีของบางที่เนี่ยออกมานะครับพูดเรื่องวัคซีนไม่ดีเนี่ยถ้าเราไปเจอได้ยินไอ้แบบนี้มาผมก็จะบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องสนใจไม่จำเป็นต้องไปเชื่อนะครับแต่ว่าท่านไหนที่เชื่อฝังหัวไปอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเราไปเปลี่ยนความคิดของเขาไม่ได้หรอกนะครับ ดังนั้นคนพวกนั้นผมก็จะไม่คุยด้วยนะครับถ้ามาในช่องทางของผมก็จะบล็อกออกไปนะครับเพราะว่ามันเสียเวลาที่เราจะไปคุยกับคนเหล่านี้นะครับคนบางคนน่ะเป็นคนรากหญ้าจริงๆนะครับแต่คนบางคนน่ะเป็นคนกินหญ้านะครับคนรากหญ้าเรายังพอเปลี่ยนแปลงพอช่วยเหลือได้แต่ถ้าคนกินหญ้าเลยเนี่ยเราไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้นะครับเขาชอบกินหญ้าเขาก็จะกินอยู่อย่างนั้นแหละบอกว่าหญ้ามันเป็นอาหารที่ดีที่สุดในโลกนะครับก็เราก็ต้องปล่อยเขาไปนะครับอืม ประเทศไทยรณรงค์ไม่จุดธูปจุดเทียนดีแล้วครับเพราะว่าตอนที่ผมไปไทยตอนเนี้ยมันก็ไม่ค่อยมีคนใช้ธูปเทียนแล้วซึ่งดีมากไม่ฉะนั้นเนี่ยก็ PM 2.5เต็มไปหมดนะครับแล้วมันเคยมีวิจัยว่าถ้าเราใช้ธูปเทียนคนที่ทำงานในศาลเจ้าที่มันมีธูปเทียนเยอะๆเนี่ยเกิดมะเร็งปอดกับเกิดโรคปอดได้เยอะกว่าคนทั่วไปนะครับนี่เป็นงานวิจัยตั้งแต่สมัยผมเป็นนิสิตแพทย์อยู่ที่ไทยแล้วนะครับอืม โรคซึมเศร้ามีโอกาสหายเลิกยาช่วยนอนหลับได้หรือเปล่าเป็นมา4ปีมีครับแต่มันไม่ได้ง่ายเลยต้องบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยมันเกิดจากสารเคมีในสมองที่มันไม่สมดุลแล้วก็ความคิดของเราเองด้วยดังนั้นเนี่ยตอนแรกเราจะต้องใช้ยาร่วมไปกับการเปลี่ยนแปลงสภาพจิตใจของเราแล้วก็เปลี่ยนแปลงวิธีคิดนะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ร่างกายของเราเนี่ยมันเริ่มมีสมดุลทางเคมีในสมอง แล้วเราก็เริ่มมีวิธีคิดที่มันถูกต้องเวลาเรามองโลกเนี่ยเราไม่ได้มองในแง่ลบอีกต่อไปนะครับเรารู้ถึงการมองบวกนะครับจนกระทั่งความสามารถในการต่อต้านเรื่องลบของเราเนี่ยมันแข็งแรงพอตอนนั้นแหละครับหมอเขาจะเริ่มลดยาลงมาทีละนิดนะครับซึ่งจะลดหรือหยุดได้แค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงทางด้านจิตใจของเรานั่นแหละครับนะดังนั้นเราต้องพยายามครับบางคนเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่ลบผมจะบอกเลยนะครับว่าคนพวกเนี้ยไม่มีทางหาย ถ้าเกิดคุณไปบอกว่าหมอเขาบอกว่าให้ออกกำลังกายคุณบอกว่าไม่ได้อะฉันงานยุ่งกลับบ้านก็เหนื่อยแล้วจะไปออกกำลังกายที่ไหนนอนเร็วหน่อยนะไม่ได้งานฉันเยอะไงก็ต้องแหมมันก็ต้องทำงานน่ะกลับมาบ้านก็ขอพักผ่อนนิดหนึ่งขอนั่งทำโน่นทำนี่นิดหนึ่งได้ไหมสุดท้ายมันก็เที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับไม่ได้อีกหรือบางทีเราส่งข้อความไปหาคนหนึ่งแล้วเขาไม่ตอบเราบอกอุ๊ยเขาจะคิดยังไงไม่ดีกับเราหรือเปล่าเขาจะไม่ชอบเราทำอะไรผิดไหม เอ๊ะทำไมเราตั้งใจขนาดนี้แล้วถึงเขาถึงไม่ตอบสนองกับเราทำไมเขาถึงไม่ทำอย่างที่เราทำให้เขาบ้างนะครับคนที่มองโลกในแง่ลบแบบเนี้ยบอกเลยครับว่าไม่น่าจะมีโอกาสที่หยุดยาได้นะครับเพราะว่าหยุดยาปุ๊บความคิดลบเนี่ยมันมาเต็มหัวไปหมดนะครับมันก็เลยทำให้เขายิ่งมีปัญหานะครับพ่อสอนให้ประมาณว่ามาวิเข้าออกทำให้จำได้ขณะวินก็แปลกดีนะครับอันนี้ผมไม่เคยจำอะไรแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้ไปเวียนเทียนครับเทปหน้าขอเรื่องหลอดลมอักเสบถามมาเป็นประเด็นดีกว่าเรื่องหลอดลมอักเสบนะครับเพราะว่าบางทีถ้ามันกว้างจนเกินไปเนี่ยมันก็เยอะเกินเราก็ไม่อยากจะเล่าทั้งเรื่องนะครับอืมอันนี้อะไรเนี่ยวันนี้ผมอาจจะไม่ได้อ่านความเห็นทั้งหมดนะแต่แต่วันเนี้ยผมจะสังเกตอย่างหนึ่งนะคุณลองดูตอนไลฟ์เนี่ยผมให้ทายนะผ่านไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45นาทีวันเนี้ยผมจะบอกให้ว่าคนน้อยคุณรู้ไหมว่าทำไม ถ้าใครรู้ลองพิมพ์ลงมาข้างล่างหน่อยนะครับผมจะให้ทายว่าคุณจะทายเหมือนผมหรือเปล่าเพราะว่าผมเนี่ยวันเนี้ยอ่าจงใจตั้งชื่อไลฟ์แบบเนี้ยเพราะว่าผมจะรู้ว่าคนมันจะมาน้อยแล้วทำให้ผมสามารถตอบคำถามได้เยอะหน่อยแล้วก็ผมไม่ได้เปิดเฉพาะ Subscriber อย่างเดียววันนี้ผมเปิดให้ทุกคนสามารถถามได้นะครับแล้วผมจงใจด้วยว่าทำแบบนี้เพราะว่ามันจะตอบได้ยาวหน่อยนะครับอืม อาการปวดหัวด้านหลังเหนือท้ายทอยเกิดจากอะไรส่วนใหญ่เกิดจากกล้ามเนื้อหลังคอมันตึงครับแต่ทำไมกล้ามเนื้อหลังคอมันตึงนี่คุณต้องไปหาสาเหตุแล้วบางคนก้มคอนานบางคนก็เครียดมากนะครับมันก็จะเป็นนะครับเป็นอายุ65ปีต้องขึ้นเครื่องเวลาตี3กว่าขณะที่ตนเองนอนเช้าไม่นอนกลางวันทำยังไงไม่ปวดหัวถ้าไม่ได้นอนก็
ถ้ามันจำเป็นมากๆวันนั้นเนี่ยก็กินยาแก้ปวดหัวไปก่อนกิน Paracetamol ไปก่อนเลยนะครับแล้วดื่มน้ำให้เพียงพอถ้าดื่มน้ำเยอะๆกินอาหารให้เพียงพออาการพวกเนี้ยก็จะลดลงนะครับแล้วพอไปถึงที่หมายก็ไปนอนพักเสียนะครับ เช้านี้ผมทานอะไรหรือยังเช้านี้ทานโปรตีนไปนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมออกกำลังกายน้อยหน่อยเนื่องจากวันก่อนหน้านั้นน่ะออกเยอะมากนะครับจนกระทั่งมันปวดกล้ามเนื้อก็เลยพักแป๊บหนึ่งนะครับผมจะไม่ค่อยทำให้มันปวดแล้วก็มากไปกว่านั้นเพราะว่ามันจะเป็นการทำให้ร่างกายของเรามีปัญหาได้นะครับ Flaxseed กินบ่อยๆมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับมันก็สามารถที่จะลดการดูดซึมแร่ธาตุต่างๆได้ถ้าเกิดคุณกินเข้าไปเยอะๆนะครับ อาจารย์อัธพลบอกว่าวัคซีน mRNA มีโปรตีนหนามซึ่งไม่เปลี่ยนยีนในร่างกายให้เป็นมะเร็งอาจารย์อัธพลเนี่ยต้องขอบอกตรงนะผมเห็นตรงข้ามกับเขาเลยนะครับเขาเป็นหมอทางด้านจิตเวชนะครับแล้วก็ความเชี่ยวชาญทางด้านเรื่องพวกนี้อาจจะน้อยหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ mRNA เนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงยีนอะไรในร่างกายเรานะครับผมเคยเอางานวิจัยพวกเนี้ยมาอ้างอิงให้ทุกคนฟังแล้วตั้งแต่สมัยโควิดระบาดใหม่ๆนะครับก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเชื่อถืออาจารย์อัธพลได้นะครับ สำหรับผมไม่เชื่อท่านนะผมไม่เชื่ออาจารย์อัธพลแล้วก็อาจารย์ท่านอื่นๆที่ออกมาบอกว่าวัคซีนมันไม่ดีเพราะว่าหลักฐานที่อาจารย์แต่ละท่านเอามากล่าวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอ่อนนะครับในทางการแพทย์เนี่ยจะถูกหรือผิดมันอยู่ที่หลักฐานที่เรามีในตอนนี้นะครับแล้วหลักฐานมันจะต้องเป็นหลักฐานที่ดีพอสมควรนะครับผมเคยเห็นอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยเอางานวิจัยพวกเนี้ยออกมาอ้างอิงแต่ไม่เคยมีอาจารย์ท่านไหนที่เอางานวิจัยตัวนั้นมาอ่านให้ท่านฟังเหมือนที่ผมทำเลยนะครับ มีงานวิจัยที่ศาสตราจารย์ทางการแพทย์ท่านหนึ่งนะครับเอามาอ่านเอามาเขียนไว้ในโพสต์ของเขาบอกว่าเนี่ยที่ญี่ปุ่นนะครับหลังจากมีการใช้วัคซีน mRNA เนี่ยทำให้มีคนเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเยอะขึ้นนะครับแล้วก็อ้างอิงงานนั้นเป็นงานเด่นเลยผมอะเอางานตัวนั้นมาอ่านให้ทุกท่านฟังในคลิปของผมไปแล้วว่ามันพลาดตรงไหนงานอันนี้แล้วมันผิดพลาดยังไงที่สรุปแบบนั้นนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านไหนที่เอางานวิจัยมาอ้างอิงเนี่ยควรจะต้องเอามาอ่านให้ท่านฟังแล้วก็สรุปให้ได้ว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดคนไหนเขาอ่านงานวิจัยเป็นจริงๆเนี่ยเขาตามไปอ่านถึงต้นตอที่มาของงานก็จะรู้เลยว่าสรุปถูกหรือไม่ถูกนะครับในทางการแพทย์เรามีสอนนิสิตนักศึกษาอยู่แล้วว่าเวลาเราอ่านงานวิจัยพวกเนี้ยเราต้องระวังตรงไหนบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าเราอ่านแค่หัวข้ออ่านแค่ข้อสรุปหรืออ่านแค่บทคัดย่อก็เชื่อไปตามนั้นเพราะถ้าเป็นแบบนั้นเมื่อไหร่แล้วก็มันก็ได้มั่วกันทั้งวงการอะนะครับนะครับอืมนครนายกฝนตกที่อื่นก็น่าจะตกนะครับอาจารย์อัธพลกับอาจารย์ธีรวัตร2คนนี้คือต้องขอโทษจริงๆนะผมไม่เชื่ออาจารย์ทั้ง2คนนะครับเอ่อน่าเสียดายอะน่าเสียดายมากๆเลยนะ2คนนี้เขาไม่ได้เป็นคนที่ไม่ที่เขาเรียกยังไงดีอะ ผมมองงี้อาจารย์ทั้ง2ท่านน่ะเป็นคนที่เป็นคนดีโดยพื้นฐานนะครับหมอเนี่ยผมมองว่าทุกคนน่ะเป็นคนดีตั้งใจจะทำให้คนทุกคนเนี่ยหายป่วยนะครับแต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราลงไปผิดทางแล้วมันหันกลับมาไม่ได้เนี่ยมันก็จะกลายไปเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับความดีที่ท่านสะสมมาทั้งหมดมันอาจจะเป็นมาลายหายไปกับการกระทำแบบนี้นะครับ ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าอย่างน้อยมันก็มีส่วนประกอบหลายๆอย่างนะครับอย่างแรกก็คือถ้าได้ยินอะไรบ่อยๆนะครับมันทำให้เราเนี่ยไม่ฉุกคิดแล้วก็เชื่อไปตามนั้นนะครับง่ายที่สุดเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยบางคนก็หาเหตุผลไปสนับสนุนความคิดของตัวเองยิ่งถ้าเกิดเป็นศาสตราจารย์เป็นคนที่เก่งมากๆปุ๊บเนี่ยเขาก็จะหาเหตุผลอะไรต่างๆนานาเพื่อมาสนับสนุนพอหามาเรื่อยๆปุ๊บสิ่งสนับสนุนมันเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้เขาไม่สามารถที่จะออกไปจากสิ่งนั้นได้นะครับข้อแรกมันต้องมีความเชื่อนิดๆในเรื่องนั้นแหละแล้วหาอะไรมาสนับสนุนต่อให้สิ่งที่หามาสนับสนุนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตีความได้แบบนั้นเขาก็ยังจะตีความมันว่าแบบนั้นนะครับแล้วที่เหลือก็อาจจะเป็นทิฏฐิส่วนตัวแล้วที่ทำแบบนี้แล้วมันย้อนกลับไม่ได้แล้วมันได้ผลประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะได้หรือไม่ได้เราก็บอกไม่ได้เหมือนกันดังนั้นสำหรับผมเนี่ยคือผมคงเชื่อไม่ได้นะครับ แต่ก็แน่นอนก็แล้วแต่ละคนจะยังไงอ้อและอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดใครจะเชิญไปดีเบตจะไปอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเชิญนะครับถ้าจะดีเบตเนี่ยผมว่า2คนเนี้ยก็ไปเชิญอยดีเบตดีกว่านะเชิญอยเชิญ FDA ของอเมริกานะครับ
เชิญองค์กรใหญ่ๆที่มีผู้เชี่ยวชาญระดับโลกนะครับจะได้สมน้ำสมเนื้อกับความเก่งของตัวเองนะครับไปดีเบตอันนั้นจะได้ผลประโยชน์มากที่สุดแต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมเห็นคัดค้านมากเลยก็คือมีอาจารย์ท่านพวกนี้นั่นแหละออกมาบอกนะครับบอกว่าจะมีการสอนวิธีในการล้างพิษวัคซีนเรื่องของการใช้สมุนไพรต่างๆแต่ไม่สามารถเอาออกอากาศได้เพราะว่าถ้าออกมาปุ๊บเนี่ย ทางอยของประเทศไทยก็จะเห็นบอกว่ามันไม่มีหลักฐานทางการแพทย์นะครับมันไม่ได้ผลก็จะทำให้สามารถโดนแบนได้นะครับแต่ก็ยังจะมีการพูดเรื่องพวกนี้ซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยผิดนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านกำลังท้าทายอยอยู่ตรงๆเลยกำลังจะบอกว่าอยเนี่ยไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะบอกว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์หรือมันมีโทษกันแน่นะครับการที่ไปพูดอย่างงี้ถ้าผมเป็นผู้ใหญ่ในผมก็คงจะเล่นเหมือนกันแหละเพราะว่า เอ๊ะมันไม่ถูกนะคุณรู้อยู่แล้วว่ามันทำผิดกฎหมายผิดคุณยังจะทำอีกมันหมายความว่าอะไรนะครับคือกฎหมายอะแน่นอนว่ามันไม่มีความที่แบบยุติธรรม100%เต็มสำหรับทุกๆคนหรอกแต่ว่ามันอย่างน้อยก็เป็นกฎที่ทำให้เราเนี่ยอยู่กันในบ้านเมืองได้อย่างมีความสงบสุขพอสมควรนะครับไม่ใช่ว่าผมเห็นด้วยกับกฎหมายทุกข้อนะแต่ว่ามันก็ต้องเคารพกฎหมายอะ จะเปลี่ยนแปลงกฎหมายก็ได้แต่อย่างน้อยมันก็ต้องมีการคุยกันแล้วก็เข้าสู่กระบวนการที่มันเป็นที่เป็นทางแล้วก็แก้ไขกันตรงนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราไม่เห็นด้วยกับกฎหมายข้อใดข้อหนึ่งไม่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยกับอะไรสักอย่างแล้วเราไปจัดการมันเสียเลยด้วยตัวเองตั้งศาลตี้ขึ้นมาทำอย่างงั้นก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับไม่งั้นสังคมเราก็มีแต่ปัญหาถูกไหมครับอืมอันนี้อะไรโรงเรียนแพทย์ที่ผมสอนอยู่เหรออ่า ข้อความมันก็เด้งหายไปไหนเราไม่รู้เหมือนกันพระเจ้าก็ไม่เว้นวันขยันมากก็ประมาณนั้นแหละครับทำแล้วมันสนุกดีรางจืดกินแล้วไตวายอืมอันนี้มันก็น่าจะขึ้นอยู่กับปริมาณเนาะผมมองว่ารางจืดมันไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นแต่ว่าสมุนไพรทุกอย่างแหละมันมีโทษมันก็มีประโยชน์เหมือนกันถ้าเราใช้ให้เป็นมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าเราใช้แบบไม่บรรยะบรรยังที่ว่าข้าพเจ้ามีพิษในตัวเต็มไปหมดเลยก็กินรางจืดแบบเช้ากลางวันเย็นดึก กินเป็นอาหารกินเล่นเลยกินมันทั้งหมดเยอะแยะไปหมดไอ้อย่างงี้อะจะมีปัญหาได้นะครับอืมพระจันทร์เต็มดวงแต่มีเมฆนั่นแหละครับโรงเรียนแพทย์จะมีการแนะนำว่า Journal อาสารอะไรที่เป็นที่น่าเชื่อถือในการเข้าไปสืบค้นข้อมูลไม่มีหรอกครับเขาไม่ได้แนะนำที่ชื่อ Journal แต่เขาแนะนำว่าเวลาที่เราอ่านเนี่ยเราต้องดูอะไรบ้างมากกว่านะครับอืม เราต้องดูว่าเราต้องดูอะไรบ้างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งวารสารทุกคนจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าถ้าเป็นวารสารทางการแพทย์ที่มี impact factor สูงไอ้อย่างเงี้ยแปลว่ามันน่าจะเชื่อถือได้มากกว่าอันที่มี impact factor ต่ำนะครับน่าจะไม่ได้แปลว่า100%เชื่อมันได้นะเพราะบางทีมันก็มีคนปลอมงานวิจัยที่ปลอมดีมากเสียจนคนอ่านแล้วก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีแล้วก็ทำให้สามารถตีพิมพ์ลงได้นะครับพวกนี้ก็ต้องพึ่งความสามารถในการอ่านงานวิจัยของแต่ละคนแล้วว่าเฮ้ยเราจับผิดอะไรได้หรือเปล่านะครับ อืมเอ่อดาราที่ผมเคยวิเคราะห์ก็เชื่อว่าอาการป่วยของเขามาจากวัคซีนกล่าวถึงบุคคลที่ออกมารับรองอันนี้คือผมก็ไม่เห็นด้วยกับเขาอยู่แล้วนะครับอ่าดังนั้นคุณเอสใช่ไหมครับอันนั้นผมก็ไม่เห็นด้วยกับเขาอยู่แล้วถึงแม้ว่าเขาจะเป็นรุ่นน้องทางโรงเรียนเก่า St. Dominic ของผมก็แล้วแต่นะครับคือถ้าเราเอาแค่ประสบการณ์ส่วนตัวกับที่เราได้ยินได้ฟังเขามาเนี่ยแล้วเราเชื่อผิดอยู่แล้วนะครับ โลกของเราเนี่ยมันไม่ได้มาด้วยแบบนั้นมันจะต้องมาด้วยการพิสูจน์ที่มันมีหลักฐานชัดเจนมีงานวิจัยชัดเจนถ้าใครจะเชื่อเพราะว่ามีคนแค่พูดมาหรือว่าฉันประสบมากับตัวเองแล้วเชื่ออย่างงั้นโลกเราก็ไม่ต้องมีวิทยาศาสตร์กันดีกว่านะครับอืม LDL ลดอย่างไรลดที่อาหารแล้วก็ออกกำลังกายครับถ้าทำแล้วมันยังไม่ลดอันนี้ต้องใช้ยาแล้วครับ เครื่องบินตกหลุมอากาศมีโอกาสบาดเจ็บอะไรบ้างทั้งภายนอกภายในร่างกายก็ประมาณอย่างที่ออกข่าวนั่นแหละครับก็เหมือนคุณตกลงมาจากที่สูงแล้วกระแทกอะไรแรงๆอะมันก็จะเป็นแบบนั้นน่ะถ้าหัวชนอะไรแรงๆก็เลือดออกในสมองได้นะครับหรือว่ากระแทกแล้วมันแรงลงที่ไขสันหลังกระดูกสันหลังมันก็
เกิดการบาดเจ็บบางคนก็หักได้ซี่โครงก็หักได้ถ้าไปชนอะไรสักอย่างนะครับนี่ก็เป็นการบาดเจ็บที่เราเกิดขึ้นจากการตกหลุมอากาศรุนแรงนะครับคิดอย่างไรกับพวก Psychedelic มีประโยชน์หรือโทษมากกว่ากันสำหรับผมมองว่าโทษมากกว่านะครับโทษมากกว่าประโยชน์ค่อนข้างที่จะชัดเจนเพราะว่า Psychedelic เนี่ยเวลาคนเขาใช้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราสามารถคุมได้100%เต็มให้มันอยู่ในทางการแพทย์นะอันเนี้ยอาจจะพอมีประโยชน์ นะครับเพราะว่าเราจะรู้ว่าปริมาณแค่ไหนที่มันพอเหมาะพอควรกับคนไข้แต่ละคนแล้วก็จะมีคนดูแลทุกครั้งที่มีการใช้ Psychedelic เหมือนที่อเมริกาเนี่ยจะมีโรงพยาบาลบางที่ใช้ Psychedelic ในการรักษาแต่จะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์เท่านั้นคุณไม่สามารถไปหาเห็ดตามที่ต่างๆอย่างที่เมืองไทยเป็นข่าวอะที่แบบมีคนขายเห็ดแล้วโดนจับอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเพิ่งไม่นานนี้เองถ้าพวกนั้นเนี่ยแล้วเอาไปใช้กันเองไอ้อย่างเงี้ยจะมีปัญหาเพราะว่าพอคนใช้ Psychedelic ปุ๊บมันจะรู้สึก มันดีแล้วก็อยากลองเพิ่มขึ้นอยากจะเอานู้นเอานี้อันนั้นใส่เข้าไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็จะเกิดโทษตามมาต่างๆได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้ามีการควบคุมที่ดีผมมองว่าน่าจะมีประโยชน์แต่ถ้าไม่มีการควบคุมแล้วปล่อยให้ขายกันเองแล้วไปใช้กันเองไอ้อย่างเงี้ยมีโทษเหมือนกัญชานั่นแหละครับนะครับรอผลตรวจไวรัส B ถ้า SCOT GPD ปกติมีโอกาสติดไวรัส B ไหมครับมีครับไวรัส A คืออะไรก็คือไวรัสตับอักเสบอีกชนิดหนึ่งนั่นแหละครับมีวิธีรักษาคนบ้าไหมครับ รายการโหนกระแสที่ออกนั่นน่ะคนนั้นน่ะมันอาจจะไม่ได้บ้านะแต่ว่าเขาอาจจะมีความต้องการทางธุรกิจอะไรบางอย่างก็ได้นะครับเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันส่วนใหญ่คนที่เขาต้องการผลประโยชน์ทางธุรกิจเขาก็ต้องออกมาทำแบบนั้นนะครับบางคนทรงเจ้านะครับหรือว่าเข้าทรงมียานทิพย์มีอะไรพวกเนี้ยนะครับหลายๆครั้งเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ผลประโยชน์ทางธุรกิจที่เขาจับได้กันประจำนั่นแหละครับใช่ไหมครับฟ้องร้องกันไปฟ้องร้องกันมานะครับแต่สุดท้ายก็โดนจับอยู่ดีเพราะว่ามันถือว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ การกู้ยีน Activation Nerve 2ลดความเสื่อม Nerve 1เพิ่มพลังงานผลิตภัณฑ์จากอเมริกามีคนบอกใช้แล้วทำให้สุขภาพดีขึ้นจริงไหมครับไม่จริงเลยครับอันเนี้ยค่อนข้างเป็นอะไรที่มันเกินจริงไปเยอะหน่อยแน่นอนว่าการที่ไปกระตุ้นพวก Nerve 2เนี่ยมันอาจจะมีผลประโยชน์ในการชะลอวัยหรือว่าเสริมสร้างร่างกายบ้างแต่ถ้าแบบว่ากินแล้วสุขภาพดีชัดๆเลยเนี่ยอันเนี้ยยังไม่มีงานวิจัยที่บอกได้เป็นแบบนั้นนะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะลองเพราะว่าเงินในกระเป๋าคุณมันหนามากเนี่ยผมก็แนะนำแบบนี้คุณไปดูซิว่าคนที่โฆษณาเขาแน่ใจว่างานวิจัยของเขาเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าอันที่2ก็คือว่าแล้วสุขภาพของคุณมันจะดีขึ้นเมื่อไหร่วัดด้วยอะไรนะครับถ้าเขาบอกชัดเจนว่าโอเคคุณจะรู้สึกดีขึ้นในเวลา3เดือนหลังจากที่คุณกินต่อเนื่องนะครับผลเลือดทางด้านไขมันเบาหวานความดันของคุณมันจะต้องดีทุกอย่างนะครับจากที่แต่เดิมมันไม่ดี นะฮะแล้วผิวหนังจะดีขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่คุณต้องดูเรื่องพวกนี้นะครับหรือบางทีบอกว่าถ้าไปเจาะดูอายุของเซลล์เนี่ยดูพวกDNA methylation เนี่ยมันจะต้องดีขึ้นชัดเจนหลังจากกินไป3เดือนแล้วคุณก็ทำเลยครับก่อนกินไปเจาะเลือดให้ครบทุกอย่างตรวจร่างกายให้ครบทุกอย่างแล้วคุณก็กินไป3เดือนพอครบ3เดือนปุ๊บคุณประเมินตัวเองเลยรู้สึกดีขึ้นหรือเปล่าผิวสวยขึ้นไหมแล้วผลเลือดเป็นยังไงถ้าดีขึ้นทุกอย่างนะคุณกินตามเขา แต่ถ้ามันไม่ดีขึ้นสักอย่างเลยนะ คุณก็หันกลับไปบอกเขาด้วยว่าแหมมึงหลอกกูนี่หว่าใช่ไหมครับเราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์อีกต่อไปแล้วเราก็ไปบอกคนอื่นด้วยว่าฉันลองมาแล้วฉันเจาะเลือดด้วยตัวเองมันไม่เห็นจะดีขึ้นอย่างที่เขาบอกเลยอย่างงี้ก็คือโดนหลอกชัดๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันกินแล้วดีอย่างที่เขาบอกโอ้โฮทุกอย่างดีหมดเลยก็ไปบอกต่อคนอื่นด้วยนะครับว่าเฮ้ยฉันกินแล้วแบบนอกเหนือจากรู้สึกดีนะ ไม่ได้รู้สึกไปเองไม่ได้โดนหลอกตัวเองด้วยนะแต่ผลเลือดของฉันที่เจาะมาทุกตัวมันดีหมดเลยอย่างที่เขาบอกเป๊ะเลย3เดือนอย่างงี้คุณโฆษณาให้เขาได้นะครับผมจะไม่ถือว่ามันผิดพลาดอะไรเพราะว่าเราลองเราเจาะเราเห็นไม่ใช่แค่เราคิดไปเองมโนไปเองหรือเรารู้สึกว่าเอ๊ะผิวมันก็สวยขึ้นอย่างงี้เชื่อไม่ได้ต้องไปดูเจาะเลือดภายในนะครับคนจะไปเวียนเทียนเลยมีคนน้อยมาฟังผมไม่ใช่ไม่น่าใช่หรอกนะครับด้วยเหตุผลอื่นคนไปทำธุระไม่กลับจากธุระสวดมนต์ ส่วนหนึ่งอะคนไม่ค่อยชอบศาสนาเท่าไรเวลาที่เราได้ยินได้ฟังอะไรที่เป็นศาสนานะคนจะแบบหายไปก่อนอันดับแรกเลยอืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าศาสนาสิ่งที่เป็นภาพจำของเด็กแล้วก็โตมาเนี่ยมันคือความน่าเบื่อครับเด็กๆเคยมีคนชอบศาสนาขนาดที่แบบเฮ้ยเราอยากไปวัดเราอยากไปอะไรงี้กี่คนกันหลายคนอยากจะไปเที่ยวไปเล่นไปสนุกกินขนมไปทะเลมันมีเด็กสักกี่คนที่อยากไปวัดมันคงมีแหละแต่มันน้อยมากเช่นน้องใบบุญอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีหลายคนเท่าไรที่อยากจะทำแบบนั้นดังนั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราขึ้นชื่อมาว่ามันเป็นเกี่ยวข้องกับศาสนาวันวิสาขบูชาอะไรเงี้ยเขาจะเบื่อไม่เอาดีกว่าทำอย่างอื่นดีกว่านะครับสำหรับผมมองอย่างงั้นนะแต่ก็แน่นอนอาจจะมีบางคนกำลังไปเวียนเทียนหรือว่าไหว้พระอยู่ก็ได้นะครับใยอาหารลดไขมันจริงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าคุณกินอาหารที่เป็นไขมันสูงเข้าไปตามปกติเนี่ยมันก็ไม่ได้ลดอะไรหรอกครับนะเป็นไมเกรนทานยาแล้วก็ไม่ดีขึ้น เอ่อบางทีก็น้ำเย็นราดหัวเจ็บจี๊ดไปถึงท้องน้อยด้านขวาร้องออกมานั่นเพราะอะไรเรื่องเจ็บไปถึงท้องน้อยด้านขวาเนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมน่าจะเป็นผลทางด้านจิตใจมากกว่านะครับแต่ไมเกรนทำยังไงให้มันไม่หายมันน่าจะต้องไปปรึกษาคุณหมอทางด้านไมเกรนแล้วนะเพราะว่าไมเกรนเนี่ยถ้าเป็นบ่อยเป็นรุนแรงมันจะมียาป้องกันไมเกรนยาป้องกันหมายความว่าคุณต้องกินทุกวันไม่ว่าคุณจะปวดหรือไม่ปวดคุณก็ต้องกินนะครับยาอีกแบบหนึ่งคือยา รักษาอาการไมเกรนคือกินเฉพาะเมื่อมีอาการเท่านั้นยา2ประเภทนี้ใช้แตกต่างกันนะครับดังนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเราเป็นบ่อยเราเป็นจนเรารำคาญมันใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้ก็มีความจำเป็นจะต้องใช้ยากลุ่มป้องกันซึ่งก็มีหลายตัวแล้วแต่ว่าตัวของคุณน่ะเหมาะกับยาตัวไหนหมอก็จะทดลองไปเรื่อยๆดูซิว่าตัวของคุณใช้ตัวไหนได้ดีนะครับนอกเหนือจากนี้คือคุณรู้อะไรไหมครับว่าไมเกรนเนี่ยถ้ายิ่งกินยาแก้ปวดมันจะยิ่งเป็น อันเนี้ยนะครับยิ่งกินยาแก้ปวดเยอะมันจะยิ่งเป็นต่อให้มันเป็นยาแก้ปวดไมเกรนตัวไหนก็แล้วแต่นะครับคุณกินตัวไหนก็แล้วแต่กินเข้าไปเยอะๆนะครับยิ่งเป็นนะวิธีแก้ไขเมื่อมันเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยจะต้องทำตรงข้ามครับคือลดยาซึ่งคนไข้เนี่ยมักจะดื้อมากในภาวะนี้เพราะว่าบอกว่าเนี่ยฉันปวดจะตายอยู่แล้วจะให้ฉันลดยาลงไปอีกมันไม่ยิ่งปวดไปกว่าเดิมอีกเหรอนะครับแต่ปรากฏว่า มันต้องลดครับ เพราะถ้าไม่ลดไม่มีทางหายปวดครับนะแล้วคนไข้พวกเนี้ยคุยยากมากๆเลยอธิบายยังไงก็ไม่เข้าใจนะครับแล้วก็จะกินยาแก้ปวดสุดท้ายเนี่ยก็เปลี่ยนหมอไปเรื่อยๆหาคนโน้นหาคนนี้แล้วก็อาจจะไปศรัทธาหมอคนหนึ่งจนยอมหยุดยาหรืออาจจะไปเจอหมอชาวบ้านบอกว่าเฮ้ยคุณลองกินสมุนไพรตัวนี้สิลองกินแล้วหยุดยาเนี่ยยาหมอเขาขายยาอย่างเงี้ยเขาถึงให้คุณกินอยู่เรื่อยๆไงแต่แบบย้อนกลับไปย้อนกลับมาเอ๊ะหมอเขาบอกให้หยุดยาตั้งแต่แรกแล้วคุณจะไปทำไมคุณไม่หยุดล่ะคุณไปเชื่อสมุนไพรแล้วคุณหยุดยามันก็เลยหายไงไม่ใช่เป็นเพราะว่าคุณไปกินยาสมุนไพรมันหายนะมันเป็นเพราะว่าคุณหยุดยานั่นแหละมันถึงหายเพราะมันคือ medication headache คือกินยาแก้ปวดยิ่งทำให้ปวดในบางกรณีสำหรับไมเกรนนะครับต้องไปดูด้วยแมกนีเซียมช่วยการนอนหลับใช่ไหมครับช่วยได้บ้างครับลองไปฟังคลิปเรื่องแมกนีเซียมที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับมีก้อนที่คอข้างขวาหมอทำอัลตราซาวด์ตรวจเลือดพบมีก้อนที่ไทรอยด์4เซนติเมตร ให้ทานมา1ปีตรวจเลือดทุก4เดือนผลเลือดปกติ ถ้ามัน4เซนติเมตรนี่คุณควรจะต้องไปเจาะมันออกมาแล้วครับปกติถ้าสีมันใหญ่เกินไปอะนะก็ต้องไปเจาะมันออกมาไม่งั้นไม่สามารถที่จะอ่าบอกได้ว่ามันคืออะไรนะกินยาไปเรื่อยๆไม่ค่อยดีเท่าไรยกเว้นว่าไอ้ก้อนนั้นมันเป็นก้อนที่แบบดูแล้วมันปกติแน่นอนแล้วคาดว่ากินยาแล้วมันจะยุบนะครับสำหรับผมไม่คิดว่ายามันกินแล้วมันจะยุบลงไปหรอกครับกินเบียร์วันละ2ขวดนานไปจะเกิดโรคไหมครับเกิดครับ เป็นโควิดหยุดงานกี่วันที่ไม่เอาไปติดคนอื่นมันต้อง10วันอะครับถึงจะไม่ติดนะครับแต่ถ้าจะไปทำงานก่อนหน้านั้นก็ต้องใส่หน้ากากไว้ตลอดเวลานะครับอืมยิ่งดึกคนก็ยิ่งเข้ามาฟังแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะดึกได้แค่ไหนเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อนะครับอยากไปเวียนเทียนหาคนเวียนไม่ได้ปกติมันไม่จำเป็นจะต้องหาคนอื่นหรือพึ่งคนอื่นนะความสุขของเราอย่างที่ผมบอกอ่าไม่ควรจะต้องเอาไปผูกไว้กับคนอื่นความสุขของเราเนี่ยมันควรจะผูกไว้กับตัวเองนะครับเราจะได้มีความสุขได้ทุกเวลานะครับถ้าความสุขเราขึ้นกับคนอื่นแล้วเกิดเขาไม่ได้สนใจเราเราก็ไม่มีความสุขอย่างงี้เหรอครับมันก็ไม่คุ้มค่าถูกไหมครับอืม
พ่อเป็นมะเร็งสมองกินคีโม5วันต่อเดือนเป็นเวลา6เดือนเข้าเดือนที่5อาการอ่อนเพลียมากขึ้นเดินลำบากหลังจบคีโมอาการจะดีขึ้นไหมหรือเปล่ามะเร็งสมองที่มันต้องกินคีโมแบบเนี้ยบอกเลยนะครับว่าไม่ดีขึ้นนะครับอันนี้ต้องทำใจไว้เผื่อนะเพราะว่ามะเร็งสมองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้ามันตัดออกไปไม่ได้อะมันแปลว่าเรากำลังรักษาประคองอาการมันจะไม่หาย ถ้ามันไม่หายมันจะมีสักวันที่มันดื้อเคมีบำบัดหรือไม่มันก็เพิ่มขนาดขึ้นนะครับและนั่นแหละที่จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆเช่นมันไปกดส่วนต่างๆของสมองแล้วก็สุดท้ายจะเสียชีวิตนะครับอย่างเงี้ยคือถ้าสมมุติผมเป็นคุณนะผมจะแนะนำว่าอะไรก็ได้ที่พ่อเขาอยากทำให้เขาทำเสียตั้งแต่ตอนนี้ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะไม่ดีต่อสุขภาพอะไรแต่อย่างใดเพราะว่าสิ่งทุกอย่างที่เราทำเพื่อสุขภาพน่ะโน่นมันเพื่อ5ปี10ปีในอนาคต แต่คุณพ่อเนี่ยอาจจะไม่ได้สามารถอยู่กับเราได้ถึง5ปี10ปีดังนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำได้เนี่ยทำเสียนะครับคือผมเข้าใจแหละว่าคนไม่อยากจะฟังคำพิพากษาแบบนี้ว่าไม่มีทางดีขึ้นมันมีแต่จะแย่ลงผมพูดไม่ถูกต้องหรือเปล่าผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมองผมพูดอย่างงี้ได้ยังไงนะครับแต่ผมพูดในฐานะที่ผมเห็นเคสอย่างเงี้ยมาอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็สามารถเข้าใจได้ว่าจิตใจของเรามันไม่ปกติยังไงเราก็อยากให้พ่อเราดีขึ้นนะครับ แต่มันก็ต้องรู้ความจริงว่ามันอาจจะไม่ดีขึ้นและส่วนใหญ่มันก็ไม่ดีขึ้นถ้าเรายังคงดันด้นต่อไปพยายามทำโน่นทำนี่สุดท้ายแล้วเนี่ยเวลามันหมดมันก็จะไม่มีทางทำอะไรที่คุณพ่อเขาอยากทำได้อีกต่อไปแล้วนะครับแล้วตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกผิดบาปที่ติดตรึงตราใจของเราไปตลอดแบบมากๆเลยด้วยอันนั้นน่ะผมไม่อยากจะให้เกิดขึ้นกับใครนะเพราะว่าถ้ามันเกิดแล้วมันแก้ยากมากบางคนเป็นซึมเศร้าไปตลอดแล้วถึงตอนนั้นเนี่ยเรามาปลอบใจว่า เอ่อคนที่เขาอยู่บนฟ้าเนี่ยเขาอยากจะเห็นเรามีชีวิตที่ดีขึ้นทุกอย่างมันพูดได้นะแต่ไอ้คนที่เขารู้สึกอะมันยังรู้สึกผิดบาปอยู่ในใจแล้วมันแก้ไม่หายอะแล้วมันจะวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะนะครับผมก็ไม่อยากจะให้ไปถึงขั้นนั้นเพราะถ้าถึงขั้นนั้นปุ๊บเนี่ยต้องถึงหมอจิตเวชแล้วบางทีอาจจะแก้อะไรก็ลำบากหน่อยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ panic คิดไปเองห้ามไม่ได้แก้ยังไงท้องผูกมีสิวขึ้นตามตัวเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าไม่เกี่ยวครับ panic คิดไปเองห้ามไม่ได้แก้ยังไงแก้ได้ดีที่สุดคือไปหาหมอจิตเวชครับอันนั้นคือวิธีที่ดีที่สุดเลยในตอนนี้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะแก้ด้วยตัวเองคุณก็ต้องหาทางคุมมันให้ได้นะครับเวลาที่คุณเป็นขึ้นมาเนี่ยต้องหายใจให้ช้าที่สุดนะครับถ้าทำไม่ได้เอามือมาประคองหายใจเข้าไปในมือหายใจเรื่อยๆจนกว่าคุณจะหาย panic นะครับเข้าออกในมืออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่า panic คุณจะหายนั่งลงสักที่หนึ่งแล้วก็ทำนะครับแต่ถ้าให้ดี แนะนำว่าไปเจอหมอจิตเวชครับเพราะว่ามันถ้าห้ามด้วยตัวเองไม่ได้มันก็ห้ามด้วยตัวเองไม่ได้เราลองแล้วนี่ครับใช่ไหมครับท้องผูกมันก็คนละเรื่องเราก็ต้องไปกินน้ำให้เพียงพอนะครับสิวขึ้นตามตัวบางคนท้องผูกก็สิวขึ้นนอนไม่พอเครียดมากอะไรอย่างงี้ก็สิวขึ้นได้นะครับขอบคุณคุณอ้อพี่แอ๋วแล้วก็พี่ทริปนะครับที่สนับสนุนมาในวันนี้นะครับ โรคหัวใจขาดเลือดออกแรงเหนื่อยง่ายดูแลตัวอย่างไรควรจะต้องออกแรงนั่นแหละครับถูกต้องแล้วนะยิ่งถ้าเราออกกำลังกายเนี่ยมันจะยิ่งดีขึ้นข้อแรกก็คือคุณต้องรักษาตามที่คุณหมอเขาแนะนำทุกประการนะครับหมอให้กินยาอะไรก็ต้องกินออกกำลังกายจำเป็นต้องออกครับแล้วเหนื่อยก็ต้องออกเหมือนกันนะแต่เราจะไม่ออกจนกระทั่งเราหน้ามืดไปเลยนะครับออกให้เราเหนื่อยมากแล้วก็พักแล้วก็ออกใหม่ นะครับเรามีงานวิจัยชัดเจนมาครับว่าถ้าเราเป็นโรคหัวใจรุนแรงแล้วเราออกกำลังกายมันจะมีชีวิตที่ยืนยาวแล้วก็อาการที่ดีกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายอะไรเลยโดยอ้างว่าออกแล้วเหนื่อยนะครับอืมกินอาหารเสริมพวกซิงก์ Fish Oil มีแคลหรือเปล่ามีครับ Fish Oil มันมีแคลอรีอยู่แล้วนี่ครับ10-20กิโลแคลอรีอะไรพวกเนี้ย พยาธิตัวตืดทาน Albendazole วันละ3ครั้งติดกันจะออกหมดไหมครับพยาธิตัวตืดเนี่ยไม่สามารถฆ่าได้ด้วย Albendazole นะมันต้องใช้ Praziquantel โน่นนะครับ Albendazole เนี่ยมันจะใช้ในการฆ่าพยาธิตัวกลมพยาธิตัวตืดเนี่ยมันแบนนะพยาธิแบนแบนกับกลมไม่ใช่อย่างเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะกินฆ่าพยาธิตัวตืดไปกินโน่น Praziquantel นะครับไปหาเภสัชกรที่ร้านดูนะครับ แต่เอาเบนาโซจริงๆก็อาจจะพอใช้ได้บ้างนะเพียงแต่มันไม่ดีเท่ากับ Praziquantel ในกรณีแบบนี้เพราะมันไม่ได้ตรงจุดกับพยาธิตัวนี้ตัวเดียวนะแต่น่าจะได้แหละ
วิตามินอาหารเสริมที่ควรกินในวัย40ปีมีไหมครับไม่มีครับเราต้องกินอาหารธรรมดาให้พอถ้าถามว่าอะไรที่สำคัญที่สุดนะครับมันก็คือการกินอาหารธรรมดาให้เพียงพอให้หลากหลายที่สุดและเนี่ยที่ควรทำนะครับแต่ถ้าอยู่ๆบอกว่ามีอะไรในคนอายุ40 50 60 70 80ที่ควรกินเสริมหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าถ้าคุณกินอาหารธรรมดาได้ครบแล้วเนี่ยไม่มีอะไรที่คุณต้องกินเสริมเลยสักตัวเดียวนะครับยกเว้นแต่คุณไปตรวจร่างกายแล้วเอ๊ะวิตามินดีมันต่ำอย่างเงี้ยควรกินเสริมนะครับแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่ายังไงฉันก็จะกินอะไรเสริมเข้าไปให้ได้สักอย่างอะฉันแบบมีเงินแล้วฉันอยากจะซื้ออะไรเพื่อสุขภาพอะไรสักอย่างหนึ่งเอามากินให้ได้อะจะเริ่มยังไงดีแล้วจะอะไรต้องกินอันดับแรกนะครับ Fish Oil ผมแนะนำว่ากินได้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไรแต่ในบางคนก็มีปัญหานะมีปัญหาอะไรไปฟังคลิปเรื่อง Fish Oil ที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับแล้วท่านก็จะรู้เองว่ามันคือปัญหาอะไรนะศึกษาตัวเองด้วยอันที่2แมกนีเซียมนะครับอันที่3วิตามินดีจะกินเท่าไรกินยังไงไปฟังแต่ละคลิปที่ผมเคยพูดไปแล้วครับผมเคยพูดเรื่องแมกนีเซียมเคยพูดเรื่อง Fish Oil เคยพูดเรื่องวิตามินดีบางคนจะกินวิตามิน K2 เข้าไปด้วยผมก็เคยพูดไปเหมือนกันว่ามันควรจะกินเท่าไรแค่ไหนกันแน่นะครับและผลข้างเคียงแต่ละอันคืออะไรพูดไปหมดแล้วดังนั้นไปหาดูเอาเองนะครับวันนี้จะไม่สอนนะครับ เป็นจอตาเสื่อมบางวันเห็นเป็นสีส้มบางวันเห็นสีฟ้าเกิดจากอะไรมันเกิดจากการเสื่อมตามอายุวัยนี่แหละครับแล้วก็บางกรณีเกิดจากการที่เรามีสายตาที่ไปเจอแสงแดดอยู่บ่อยๆก็จะทำให้จอตามีปัญหาได้ถ้าคนไหนที่เป็นเบาหวานก็ยิ่งแล้วใหญ่นะครับการรักษาต้องไปเชื่อฟังคุณหมอโรคตาโดยเฉพาะนะครับสถาบันดังระดับประเทศอยน่าจะไม่กล้า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าอยควรจะกล้าทุกกรณีนะถ้าผมเป็นอยแล้วเจอใครทำผิดพลาดแบบเนี้ยผมไม่สนหน้าอินหน้าโพรงมาจัดการมันให้หมดแหละนะครับโปรตีนหนามเป็นพิษจริงหรือเปล่าไม่จริงครับโปรตีนหนามไม่ได้เป็นพิษอะไรนะถ้าผมให้คิดอย่างงี้ก็ได้โปรตีนหนามที่เกิดจากวัคซีนเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดนะครับสมมุติว่ามันเป็นพิษจริงๆสมมุตินะสมมุติว่าเชื่อหมออัธพลว่าเป็นพิษจริงๆถ้าคุณติดโควิดขึ้นมาเนี่ยผมบอกเลยครับว่าโปรตีนหนามมันเยอะกว่าการฉีดวัคซีนแบบนับไม่ได้เลยอะ หลายเท่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมวัคซีนเนี่ยมันเข้าไปแล้วมันหายไปจากร่างกายโดนร่างกายทำลายได้มีปริมาณเล็กน้อยแต่ไอ้ไวรัสโควิดเนี่ยมันเข้าไปแล้วมันเพิ่มจำนวนได้เรื่อยๆเพิ่มๆๆๆๆไปเรื่อยๆแล้วคุณรู้อะไรหรือเปล่าว่าถ้าคุณไม่มีภูมิในร่างกายไปหยุดยั้งไอ้ตัวไวรัสโควิดเนี่ยมันก็เพิ่มของมันไปเรื่อยๆก็มีโปรตีนหนามที่คุณกำลังกลัวอยู่นี่ไงครับใช่ไหมแล้วเรามีวิจัยชัดเจนว่าเออ ไอ้การเกิดริ่มเลือดในโควิดกับการเกิดริ่มเลือดจากการเกิดวัคซีนเนี่ยมันแตกต่างกันไหมต้องบอกอย่างงี้ครับว่าวัคซีน mRNA ในปัจจุบันนี้เรื่องปัญหาจากการเกิดริ่มเลือดจากวัคซีน mRNA เนี่ยไม่มีนะมันไม่เกี่ยวอะไรกับวัคซีนนะแต่ริ่มเลือดที่เกิดจากตัวโควิดเองเนี่ยมีเยอะมากเสียด้วยเยอะแบบชัดเจนเลยนะครับต่อให้คุณมีอาการน้อยคุณก็เกิดริ่มเลือดได้ แล้วตัวโควิดเองนะครับมันสามารถทำให้เกิดเยื่อหุ้มหัวใจและกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้มากกว่าการฉีดวัคซีน mRNA หลายเท่าตัวเป็น10เท่าอะนะครับคุณก็คิดเอาเองแล้วกันว่าคุณอยากจะติดโควิดแบบไม่มีภูมิหรือคุณอยากจะฉีดวัคซีนแล้วคุณกลัวสำหรับผมวัคซีนโควิดไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับแล้วผมก็ไม่ได้ค่าพูดอะไรแต่อย่างใดจากวัคซีนพวกนี้นะครับบางคนก็ออกมาบอกว่า ก็ผมอยู่อเมริกาก็ต้องฉีดวัคซีนอเมริกาก็แล้วผมฉีดวัคซีนจีนก็ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมจีนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขายอมรับว่าวัคซีน Sinovac Sinopharm ของเขาอะประสิทธิภาพมันต่ำเขาเลยพัฒนาวัคซีน mRNA ของตัวเองขึ้นมาใช้กับประชาชนของเขาจริงตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วเดือนมีนาคมท่านไปตามข่าวได้เลยครับแปลว่าอะไรผมไม่เชียร์วัคซีนอเมริกานะครับผมเชียร์วัคซีนจีนด้วยแต่เป็นวัคซีน mRNA ของจีนนะเชียร์ของเขาด้วย ดังนั้นท่านไหนก็แล้วแต่ที่บอกว่าผมอยู่อเมริกาเลยโปรวัคซีนอเมริกาเปล่าผมโปรวัคซีนจีนด้วยที่เป็นวัคซีน mRNA ที่มันมีประสิทธิภาพดีดังนั้นท่านก็เถียงจีนให้ได้แล้วกันว่าทำไมจีนเขาถึงเปลี่ยนจากวัคซีนเชื้อตายของเขาไปเป็นวัคซีน mRNA ของเขาล่ะเขามีเหตุผลอะไรถ้าท่านคิดว่าประเทศจีนไม่มีเหตุผลเพียงพอในการเปลี่ยนท่านไปสู้กับเขาเองครับไม่ต้องมาสู้กับผมไปสู้กับประเทศจีนนะครับดูซิว่าท่านจะชนะท่านสีจิ้นผิงได้หรือเปล่าผมไม่อยากรู้เหมือนกันคนพวกนี้ที่บอกว่า
จีนอย่างงู้นอย่างงี้นะโปรขนาดนั้นคุณลองไปสู้กับท่านสีจิ้นผิงเอาแล้วกันนะครับแล้วผมอยากรู้มากเลยว่าใครจะชนะนะครับอืมวัคซีน HPV แบบ9สายพันธุ์อ่ามันกระโดดหายไปไหนแล้วไม่รู้หลังฉีดครบ3เข็มแล้วมีภูมิเลยหรือเปล่ามีเลยครับสะเก็ดเงินกิน Probiotics ได้ครับผู้ป่วยไตวายไม่ฟอกไตให้เพราะว่าเลือดจางมามากอายุ85ปีติดโควิดหลังหายนอนทั้งวันกิน3มื้อมื้อเดียวนอนลงแบบนี้อยู่ได้นานไหมครับไม่นานครับบอกเลย ถ้าต้องทานอาหารเสริมวันละเม็ดอาจารย์จะเลือกทานอะไรเพราะเหตุใดผมจะเลือกทานวิตามินดีครับเพราะว่าผมอยู่ที่เมืองนอกมันไม่ค่อยเจอแดดครับฉีดสลายไขมันในคนอ้วนอันตรายไหมครับอันตรายได้ในบางคนนะครับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสารพิษ Aflatoxin ข้อมูลเพิ่มเติมในแง่ไหนอะครับคือมันก็ไม่มีอะไรที่ต้องเพิ่มนะครับคือมันเป็นสารที่มันไม่ควรจะกินเข้าไปอยู่แล้วมันก็เกิดขึ้นกับของแห้งที่มันทิ้งไว้นานๆเช่นถั่วแห้งๆพริกแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือข้าวนานๆแห้งๆอย่างเงี้ยนะครับถ้ามันเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วเรากินเข้าไปก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับได้นะครับคนที่ออกโหนกระแสเล่นตลกได้โดยไม่ตั้งใจเล่นตลก อ๋อเนาะก็ประมาณนั้นนะผมก็ไม่ได้ติดตามแล้วนะคือบางทีเวลาเราเจอกรณีแปลกๆอะไรพวกเนี้ยก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่จริงเราก็ไม่ต้องไปดูให้เสียเวลาเราเอาไปดูอย่างอื่นที่มันสนุกกว่านั้นดีกว่านะครับศัพท์ทางการแพทย์มาจากไหนทำไมต้องแยกความหมายทั้งที่มันมีความหมายเหมือนกัน pulmonary กับ lung lung เป็นภาษาอังกฤษครับ pulmonary มันเป็นภาษาทางพวกกรีกอะไรเงี้ยนะครับเอาภาษาเก่าเรามาใช้พวกภาษาละตินอะไรเงี้ยมาใช้นะครับ L-Glutamine เสริมควรไหมครับสำหรับผมไม่ควรครับแต่ถ้าคุณอยากจะกินอะไรแล้วแต่นะครับหายใจได้ไม่ลึกหายใจไม่ทันอวัยวะส่วนไหนเป็นตัวกำหนดเป็นความรู้สึกเฉยๆครับส่วนใหญ่นะคนที่บอกว่าเนี่ยเดินไปเดินมาโอ๊ยหายใจไม่อิ่มเลยมันเป็นความรู้สึกล้วนๆเลยไม่ได้เป็นจากโรคประจำตัวแต่อย่างใดนะครับถ้าสมมุติว่าคุณมีอาการหายใจผิดปกติแล้วไปตรวจแล้วหมอเขาไม่เจออะไรเนี่ยอยู่ในหัวล้วนๆเป็นสภาพทางด้านจิตใจของคุณน่ะอาจจะมีปัญหานะครับส่วนมากนะมันจะมีส่วนน้อยที่มันมีเหตุผลอื่นเช่นเป็นกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เจาะเลือดรู้สึกแสบพอดึงเข็มแล้วรู้สึกปวดมากสักพักเป็นเพราะเจาะผิดตำแหน่งไหมครับไม่ครับ Astaxanthin 6มิลลิกรัมต่อเนื่องนานๆมีผลอะไรไหมครับมีได้ครับลองไปฟังคลิปเรื่อง Astaxanthin ที่ผมพูดไปนะครับ Anti-HBs 1,000แต่อย่างอื่น0หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าดีแล้วครับที่มันเป็นแบบนั้นแปลว่าคุณมีภูมิแล้วครับอืมผู้ชายบวชเป็นนักบวชได้ธุดงค์เท่แต่เป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายจะออกบวช ไม่ต้องไปแปลงเพศเพื่อออกบวชนะคุณก็เราสามารถบวชเท่ๆได้ในห้องของตัวเองนะครับแต่จริงๆความเท่ของการบวชเนี่ยมันอยู่ที่สมองแล้วก็จิตใจนะครับสำหรับผมนะไม่ได้อยู่ที่ต้องโกนหัวใส่ผ้าเหลืองแล้วต้องไปเดินตามที่ต่างๆอันนั้นผมมองว่ามันก็เป็นกิจกรรมเป็นอ่าความจำเป็นทางศาสนาที่ทำแบบนั้นแต่ผมมองว่าความเท่จริงๆอะอยู่ที่ความคิดของคนนะครับถ้าพระที่แบบเก่งๆแล้วมีความเข้าใจในโลกเยอะๆเนี่ยผมจะมองว่าความคิดท่านแม่งเจ๋งว่ะฟังแล้วแบบเท่มากเลยครับ คือเท่าที่ผมฟังเทศน์มาทั้งหมดนะมีครั้งเดียวเลยที่ผมรู้สึกอินไปกับมันแล้วรู้สึกชอบครั้งเดียวในชีวิตเลยแล้วผมก็จำไม่ได้ด้วยว่าใครเทศน์เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมคืออยู่ที่เมืองไทยกำลังใช้ทุนนะครับแล้ววันหนึ่งก็ขับรถกลับที่พักตอนขับรถเนี่ยผมก็จะชอบเปิดเนี่ยเปิดฟังดูว่าพระเทศน์อะไรใช่ไหมครับมันมีทีหนึ่งพระท่านเทศน์ว่าอ่าคนเราเนี่ยในแต่ละช่วงเวลาก็ไม่ใช่คนคนเดียวกันนะครับ คือสมัยก่อนอาจจะเป็นองคุลิมานแต่สมัยเนี้ยพอเราเข้าใจในความเป็นไปของโลกแล้วเราก็อยากจะหยุดตรงนั้นนะครับโอเคเราไม่ใช่คนคนเดียวกับคนสมัยก่อนแล้วเรามันเป็นช่วงเวลาที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยเขาเล่าประมาณเนี้ยแล้วก็เล่าลงถึงหลักวิทยาศาสตร์บางอย่างซึ่งผมมองตอนนั้นก็มันเป็นสิ่งที่เรากำลังศึกษาอยู่พอดีนะครับก็เลยชอบไปตรงนี้ขึ้นมานะครับบางคนจะคิดว่าคนคนเดียวกันตลอดเวลาก็ต้องเป็นคนคนเดียวกันนั่นแหละ แต่เปล่ามันเป็นคนละคนกันนะซึ่งตรงนั้นผมมองว่ามันเจ๋งดีนะก็เลยชอบแต่ก็ไม่รู้ว่าพระรูปไหนที่เทศน์อันนั้นอยู่นะเพราะว่าตอนนั้นก็ไม่ได้ฟังชื่อนะครับก็เลยหาไม่เจออีกเลยนะครับ
ควบคุมแป้งยังไงให้มีความรู้สึกฟินและมีความสุขเหมือนกินแป้งหนักๆได้ไม่ได้ครับมันต้องค่อยๆลดลงไปนะครับเราก็ต้องกินแป้งชนิดที่มันย่อยยากหน่อยนะครับแล้วก็นานๆทีอาจจะมีการกินของหวานที่ตามใจปากบ้างการที่เราไม่กินตามใจปากเลยอันเนี้ยเครียดมากเกินไปนะครับเช่นถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่กินขนมทุกวันกินวันละเยอะๆเลยเนี่ย มันก็จะเกิดภาวะหลายอย่างขึ้นมานะอันแรกอ้วนกับเบาหวานเนี่ยมาแง่ๆแล้วนะครับอันที่2เวลาเราน้ำตาลตกเนี่ยเราจะหงุดหงิดนะครับหงุดหงิดหิวใจสั่นเหงื่อแตกใจสั่นเลยหิวมากๆเลยนะครับทั้งที่เพิ่งกินไปเมื่อกี้เองนะครับนั่นคืออาการน้ำตาลตกแล้วมันเป็นเพราะว่าเรากินไอ้เนี่ยจนชินนะครับอันที่3ที่จะเกิดขึ้นก็คือเราจะไม่ค่อยมีความสุขมากเหมือนกับที่เรากินครั้งแรก แล้วกินของหวานได้ทั้งวันเนี่ยมันสุขจนกระทั่งมันเต็มไปแล้วอะมันไม่ค่อยมีความสุขจริงๆแล้วถ้าแบบเนี้ยก็ต้องค่อยๆลดของกินเล่นระหว่างมื้อให้มันหายไปเสียนะครับแล้วไปกินคาร์โบไฮเดรตที่มันย่อยยากนะครับเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเข้าไปแทนจนกระทั่งมันอิ่มไม่มีภาวะน้ำตาลขึ้นๆลงๆแบบนี้อะมันก็จะรู้สึกว่านิ่งๆนะครับกินโปรตีนกินอะไรพวกนี้เข้าไปแทนนะครับแล้วนานๆทีคุณอาจจะไปกินขนมของหวานแล้วการที่คุณไม่กินขนมของหวานมานานๆนานๆเลยนะ แล้วมาได้ขนมของหวานเป็นรางวัลชีวิต1อันมันจะรู้สึกว่าอื้อฮือสุดยอดมากนี่สุดยอดรางวัลชีวิตของเราเลยทีเดียวเลยนะครับนั่นแหละจะเป็นแบบนั้นความคิดของผมในการใช้เห็ดลิ้นจือในการรักษาโรคต่างๆคิดว่ามันไม่ได้ผลครับถ้าใช้ประกอบกับการรักษาอย่างอื่นอาจจะได้แต่ถ้าคิดว่ามันได้ผลในการรักษาเนี่ยไม่ได้นะครับ Eye flap never heals จริงหรือเปล่า Kelsa eye flap มันเคลื่อนหลังทำ LASIK ไม่เคยได้ยินมาจากไหนผมว่าได้ยินผิดนะลองไปถามหมอตาสิครับมัน heal แล้วมัน heal เลยนะครับแต่ heal แล้วเป็นยังไงอีกเรื่องหนึ่งนะ ใช่ชอบไปวัดตอนเด็กๆชอบไปกับยายคือซึมซับวิถีพุทธแบบชาวบ้านมานะครับจริงๆผมชอบนะวิถีชาวบ้านเพราะว่ามันดูสงบเรียบง่ายดีเอออย่างสมัยที่ผมไปต่างจังหวัดตอนนั้นไปร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ดเนี่ยบางครั้งเนี่ยเพื่อนที่ไปด้วยเขาก็จะกลับกรุงเทพแต่ผมเนี่ยบางทีก็ไม่กลับเพราะว่าตั้งใจจะอยู่แถวๆนั้นนั่นแหละมันเงียบดีก็จะตอนนั้นก็จะไปตามเรียกอะไรอะ เอ่อขี่จักรยานไปตามร้านเล็กๆที่ไม่ค่อยมีคนเท่าไรบางทีเป็นร้านกาแฟเล็กๆเนี่ยร้านเก่าๆเล็กๆมันดูเรียบง่ายดีเราก็จะไปนั่งอยู่แถวนั้นน่ะนั่งอ่านหนังสือไปเรื่อยๆนะครับบางทีก็ไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้บางทีก็เดินไปที่วัดเออไปที่วัดที่แบบไม่มีใครอยู่แถวนั้นเราก็ไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้อะไรสักอย่างเราก็นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะรู้สึกมันเรียบง่ายดีนะมันไม่ได้มีอะไรวุ่นวายนะครับบางทีก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะครับ ติดโควิดหายแล้วจะติดอีกได้หรือเปล่าติดสายพันธุ์อื่นได้ไหมเร็วสุดเท่าไรเหรอครับเร็วสุดก็คือพรุ่งนี้คุณติดใหม่ได้เลยจากสายพันธุ์ใหม่ได้ทันทีนั่นคือเร็วที่สุดแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยมักจะไม่ติดในระยะเวลา3เดือนมักจะมักจะแปลว่าคุณอาจจะติดก็ได้หรือมันอาจจะไม่ติดก็ได้แต่โอกาสที่จะไม่ติดมันสูงกว่าเท่านั้นเองนะครับสังเกตว่ายิ่งทานยิ่งปวดหัวจริงๆเนี่ยต้องหยุดแล้วแหละแปลว่าเราทานเยอะไป ประสาทการทรงตัวผิดปกติผ่าตัดได้หรือเปล่าบ้านหมุนเวียนหัวตลอดอันนี้ผ่าไม่ได้ครับมันต้องไปแก้ไขที่หินปูนในหูมันไม่อยู่ที่ถูกที่เราก็ต้องไปทำกายภาพเพื่อเอามันเข้าไปอยู่ในถูกที่นะครับต้องไปให้นักกายภาพเขาสอนเรานะครับเขามีวิธีอยู่เหมือนกันแม่ตกดึกมีอาการหนาวมากห่มผ้าก็ไม่หายหนาวเป็นสัปดาห์ละ1-2ครั้งเกิดจากอะไรมีวิธีแก้หรือเปล่าอันเนี้ยควรจะพาไปตรวจนะครับถ้าเกิดว่าห้องมันไม่ได้หนาวนะแล้วแม่หนาวนะอันนั้นเนี่ย วัดไข้ก่อนเลยว่ามีไข้ในเวลากลางคืนหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้ามันเป็นพวกนี้เนี่ยเราต้องระวังโรคบางอื่นเช่นมะเร็งอะไรบางชนิดนะครับโรคติดเชื้อบางชนิดมันจะเป็นอย่างนั้นได้ให้พาไปตรวจร่างกายให้เข้าใจก่อนทุกอย่างเลยนะครับประจำเดือนมาช้ากี่เดือนถึงผิดปกติไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มันควรจะมาทุกเดือนอยู่แล้วนะถ้ามันมาไม่สม่ำเสมอทุกเดือนเนี่ยคือโดยทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะอยู่คือผมจำตัวเลขแน่ๆไม่ได้นะครับว่ามันควรจะต้องมาประมาณไหนแต่มันจะมีแบบบวกลบน่าจะ28บวกลบ7วันแถวๆเนี้ยกลางนี่ผมเชื่อผมมากไม่ได้นะผมไม่ได้ใช้ความรู้นี่มานานแล้วนะครับ28บวกลบ7วันก็หมายความว่าตั้งแต่ประมาณสัก3อาทิตย์นะครับก็คือ21วันนะครับจนถึง35วันเนี่ยเป็นช่วงที่เมนมันควรจะมาในช่วงเนี้ย3อาทิตย์ถึงประมาณ5อาทิตย์นะครับถ้านานกว่านั้นก็อาจจะแปลว่าคุณมีปัญหาดังนั้นอันเนี้ย
อาจจะต้องไปตรวจหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง กล้ามเนื้อที่คอสะบักอักเสบปวดทรมานมากเมื่อเช้าทำ Steroid Ganglion Block ผ่านมา10ชั่วโมงแล้วปวดชาต้นแขนแทนแบบนี้ต้องกลับไปหาหมอใหม่หรือเปล่าคือกลับไปหาเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้คือยาที่มันฉีดเข้าไปแล้วมันถอนออกมาไม่ได้นะครับนะอาจจะต้องรอไปก่อนอืมขอบคุณคุณวัชราพรนะครับที่สนับสนุนมานะครับคนที่เป็นโควิดแล้วจะเป็นซ้ำได้หรือเปล่าเป็นซ้ำได้ครับอาการจะรุนแรงหรือเปล่ามักจะไม่นะครับแต่ก็สามารถที่จะทำให้เป็นอาการแทรกซ้อนได้นะครับ สั่งให้แม่ทาน Atroda 50มิลลิกรัมต่อกันหลายปีแล้วแต่ยังมีปัญหาข้อเสื่อมกระดูกเสื่อมก็ไปดูคลิปไม่เห็นพูดถึงยาตัวนี้เพราะว่ามันไม่ใช่ยามาตรฐานที่ปกติเราใช้กันไงครับแล้วยาตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ข้อหายเสื่อมนะเออยาทุกตัวที่เราใช้ในคนที่ข้อเสื่อมอะมันคือยาบรรเทาอาการเท่านั้นแต่มันไม่สามารถทำให้ข้อกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ถ้าเกิดกินยาบรรเทาอาการแล้วมันไม่สามารถที่จะบรรเทาได้แล้วก็จำเป็นจะต้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่านะครับ Panic โรคกระเพาะกรดไหลย้อนเกี่ยวพันกันไหมครับเกี่ยวครับผมเคยทำไลฟ์เรื่องนี้ไปแล้วด้วยนะครับว่ามีความเกี่ยวพันกันยังไงนะครับปวดเมื่อยฝ่าเท้ายืนนานแล้วเจ็บต้องใส่ท่อต้องใส่แบบรองเท้าที่มันนิ่มๆนะจะช่วยได้ฝรั่งแก่80กว่าเล่น Machine Check Leg Press แล้วล้มหงายท้องลงไปด้านข้างมีอาการหายใจเฮือกตบเลขไม่รู้สึกตัวแต่หายใจไม่ได้ CPR แบบนี้เกิดจากอะไรเหรอควรทำอย่างไรควรรีบพาไปโรงพยาบาลตอนนี้อะครับ หายใจเฮือกไม่เฮือกไม่ต้องสนใจที่การหายใจการจะทำ CPR หรือไม่มันอยู่ที่การเต้นของหัวใจครับคุณต้องจับชีพจรจับให้เป็นนะผมสอนไปแล้วด้วยว่าจับตรงไหนยังไงนะครับแล้วผมเคยมีคลิปเรื่องของการทำ CPR ให้ย้อนไปฟังคลิปเรื่อง CPR ผมว่ามันมีลำดับขั้นตอนกันยังไงไม่ใช่ว่าเราดูเฮ้ยหายใจเฮือกๆแล้วไม่ CPR ไม่ใช่นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันมีการหายใจแบบหนึ่งซึ่งเราเรียกว่า agonal breathing agonal breathing แปลว่าการหายใจในช่วงระยะเวลาสุดท้ายของการก่อนจะเสียชีวิตนะครับคือหัวใจมันเต้นอ่อนมากแล้วก่อนคนไข้จะไปอะบางคนจะมีแบบนี้อย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่หายใจปกตินะครับแล้วไอ้แบบนั้นน่ะมันแปลว่าคุณอาจจะต้อง CPR แล้วถ้าหัวใจเขาเต้นไม่ได้นะครับเต้นอ่อนต้องทำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาล้มหงายไปท้องลงไปด้านข้างเขาอาจจะมีการกระแทกเลือดออกภายในหรือซี่โครงมันหักไปจิ้มปอดหรืออะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะครับเราตอบไม่ได้ว่าเขาล้มไปยังไงต้องไปดูนะครับทำไมการออกไปเล่นน้ำตากฝนทำให้เป็นไข้การเล่นน้ำตากฝนเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เป็นไข้ด้วยตัวมันเองนะครับแต่ว่าการเล่นน้ำตากฝนเนี่ยมันเป็นการที่มันมีละอองน้ำเยอะและไอ้ละอองพวกเนี้ยมันเป็นที่ที่เชื้อโรคมันชอบเกาะมากเลยนะครับมันสามารถที่จะเราหายใจมันเข้าไปได้แล้วก็เกิดการไม่สบายได้นะครับเช่นสมมุติว่ามีฝนตกแล้วมีละอองลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วมีคนไอจามอะไรอยู่แถวนั้นคุณก็จะมีโอกาสติดได้ง่ายกว่าปกติเยอะนะครับเชื้อโรคมันชอบละอองฝอยพวกนี้นั่นแหละ ตอนผมทำงานหลักๆทำอะไรบ้างก็ไปดูคนไข้ตรวจคนไข้วิเคราะห์เขียนแล้วก็ทำหัตถการอะไรพวกเนี้ยนั้นเป็นหลักนะครับวัยทำงานหาทานผักยากทานวิตามินรวมแทนได้หรือเปล่าก็ได้ครับแต่ว่าควรจะต้องกินกากใยลงไปด้วยนะครับเพราะว่าผักมันคือกากใยถ้าเราไม่มีกากใยเราเกิดอะไรขึ้นครับท้องผูกท้องผูกนานๆมีปัญหาไงโอ้โฮเต็มไปหมดเลยท้องผูกมันก็กินอะไรไม่ลงคลื่นไส้อาเจียนนะครับบางคนก็สิวขึ้นเป็นนานๆก็มีฤทธิ์สีดวงนะครับมีฤทธิ์สีดวงบางคนก็เป็นกระเพาะลำไส้มันโป่งพองแล้วมันอักเสบมันแตกมันตันได้นะครับเกิดมะเร็งลำไส้ได้อีกต่างหากก็ต้องไปแก้ไขทั้งหมดนะครับ โสมเกาหลีกินแล้วดีหรือเปล่าแล้วแต่คนครับสำหรับผมกินแล้วมันทำให้ไม่ง่วงนอนนะครับก็จะกินเป็นบางครั้งนะมันก็อร่อยดีนะสำหรับผมชอบเพราะว่ามันขมดีใส่เยอะๆเลยขมนะขมแล้วมันจะแบบกินแล้วมันชุ่มชื่นดีถ้าชอบก็กินนะครับผมก็กินอร่อยดีอ่า พรหมมิใบบัวบกพรหมมินี่คือไม่รู้จักเหมือนกันว่าคืออะไรครับแปะกล้วยไหนดีสุดสำหรับการป้องกันชะลอสมองเสื่อมไม่มีอันไหนดีสุดสำหรับชะลอสมองเสื่อมอาหารเนี่ยไม่มีตัวไหนที่คุณกินแล้วชะลอสมองเสื่อมได้นะสมองเนี่ยมันจะชะลอให้มันไม่เสื่อมได้คุณต้องฝึกมันฝึกยังไงเพื่อป้องกันสมองเสื่อมผมเคยมีคลิปไปแล้วอย่าลืมไปลองดูกันนะครับอืมเคยมีคลิปดักทางพวกคุณไว้หมดแล้วนั่นแหละนะ
ไม่รอดหรอกนะคุณมีคำถามอะไรผมก็มีคำตอบไว้เยอะแยะไปหมดแล้วเพียงแต่ว่าคุณอาจจะไม่เคยเห็นมันมาก่อนไม่เคยไปดูนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าสงสัยเรื่องอะไรนะครับลองเซิร์ชในยูทูบแล้วก็พิมพ์คีย์เวิร์ดที่ต้องการสงสัยเช่นป้องกันสมองเสื่อมหรือสมองเสื่อมแล้วตามด้วยชื่อผมมันก็จะมีคลิปพวกเนี้ยขึ้นมาทั้งนั้นนั่นแหละนะครับนะเราต้องหัดใช้สมองบ่อยๆเช่นอ่านหนังสือออกเสียงหัดบวกเลขง่ายๆหัดเล่น Sudoku นะครับกระทำสิ่งที่ไม่ค่อยกระทำมาก่อนนะครับฝึกทำสิ่งใหม่ๆวาดรูปดนตรีอะไรพวกนี้ก็ช่วยได้หรือคุณจะฝึกการใช้มืออย่างที่ผมเคยสอนพวกคุณไปเล่นๆก็ได้คุณก็ลองทำดูเช่นลองทำแบบนี้ไหมเคยเล่นไหมนะครับก็ลองฝึกมันเป็นการฝึกสมองอย่างหนึ่งหรือว่าลองเนี่ยสมมุติว่าเลข1 2 3 4 5 4 3 2 1อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆหรือบางคนจะเคยเล่นตอนเด็กๆที่เอานิ้วไต่กันอย่างเงี้ยนะครับผมก็เคยสอนไปแล้วคุณก็ไปลองทำดูแล้วกันไต่อย่างเดียวมันก็ไม่พอคุณต้องไต่ไปข้างหน้าแล้วต้องย้อนกลับมาได้ด้วยอย่างเงี้ยย้อนกลับมาข้างหน้าก็ไปข้างหน้าได้ย้อนกลับได้แล้วใช้แค่2นิ้วไม่พอแล้วคุณต้องใช้ทุกนิ้วให้ได้นะครับเช่นนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยแล้วก็วนไปอย่างเงี้ยได้ทุกนิ้วใช่ไหม พอคุณได้ทุกนิ้วแบบไปข้างหน้าคุณต้องทำย้อนกลับได้ด้วยแต่ต้องได้ทุกนิ้วด้วยแล้วคุณก็ต้องแน่ใจว่าคุณแบบใช้ทุกนิ้วได้คุณก็ต้องเลือกบางนิ้วมาใช้ได้เช่นนิ้วชี้แล้วอยากใช้นิ้วก้อยด้วยก็ต้องนี่เอานิ้วก้อยนิ้วชี้นิ้วก้อยนิ้วชี้นิ้วก้อยต้องฝึกแบบนี้หรือบางคนก็ฝึกไอ้อย่างงี้นะเคยเห็นไหมตอนแรกก็อาจจะทำ2มือเหมือนกันนะครับแต่ตอนหลังพอเราเก่งปุ๊บเราก็ต้องทำให้2มือมันไม่เหมือนกันอย่างงี้ พอเราชินเสร็จปุ๊บก็เอา2มือไม่เหมือนกันเนี่ยมาสัมพันธ์กันแบบนี้พอทำได้เร็วๆขึ้นมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับหรือคุณจะวาดวงกลมกับสี่เหลี่ยมในมือที่มันไม่เหมือนกันก็ได้อย่างมือขวาวาดสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยมือซ้ายเราจะวาดวงกลมมันจะยังไงมันไม่เข้ากันเราลองทำไปเรื่อยๆมันก็จะเข้ากันเป็นแบบนี้นะครับวาดวงกลมกับสี่เหลี่ยมได้ใช่ไหมคุณก็ต้องหัดไปเรื่อยๆการทำแบบเนี้ยมันเป็นการกระตุ้นเพื่อให้สมองของคุณไม่เสื่อม นอกเหนือจากนี้การออกกำลังกายเรื่อยๆก็จะป้องกันการเกิดสมองเสื่อมได้ มันไม่มีหรอกครับที่คุณจะกินอาหารอะไรสักอย่างเข้าไปแล้วสมองคุณจะไม่เสื่อมนะครับตราบใดก็แล้วแต่ที่คุณยังใช้สมองอยู่เรื่อยๆนะครับมีความคิดสร้างสรรค์ออกกำลังกายสมองมันไม่ค่อยเสื่อมครับโรลออนที่เราใช้ทุกวันนี้ไม่มีอันตรายต่อผิวเลยใช่ไหมครับไม่แน่เสมอไปหรอกครับมันขึ้นอยู่ว่าในนั้นมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างงานวิจัยที่ญี่ปุ่นของโควิดนะครับบอกว่า ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับประชากรตายเพิ่มขึ้นพูดเหมือนผมวิเคราะห์ก่อนหน้านี้ก็นั่นสิครับคือผมก็วิเคราะห์มันจะมีคนที่แบบแปลกๆเนี่ยเอาไปตีความไม่ถูกต้องเป็นของเขาเองนะข่าวที่ไทยมีคนตายแต่ศพสีดำสามารถเกิดจากอะไรได้ปกติปล่อยไว้นานๆมันก็สีดำได้อยู่แล้วนะครับเออแล้วจริงๆบางอย่างเนี่ยเราดูในข่าวเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจนเขาจะดึงเอาประเด็นอะไรอย่างหนึ่งซึ่งทำให้เราตกใจขึ้นมานะครับ จะวิเคราะห์ไอ้พวกนี้ได้เราต้องรู้ข้อมูลทั้งหมดไม่ใช่ว่าอยู่ๆเฮ้ยเขาถ่ายรูปอะไรมามันไม่รู้นะครับเราก็ต้องบอกว่าแล้วตายมานานเท่าไรกินอะไรแล้วตายทำไมเป็นอะไรแล้วตายนะครับอยู่ในที่ร้อนอยู่ในที่เย็นอยู่ในที่ชื้นมันมีความแตกต่างกันทั้งหมดในการวิเคราะห์ว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะครับเช่นถ้าเกิดคุณเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรพระญี่ปุ่นที่กินยางไม้จนกระทั่งสุดท้ายตายแล้วก็แห้งตายไปแบบนั้นน่ะคือร่างกายมีแต่ยางไม้มีแต่ไม่มีน้ำในร่างกายเท่าไรนะครับคนพวกนี้เวลาแห้งแล้วก็ผิวก็จะอยู่เหมือนเดิมนะครับจะไม่ค่อยเปื่อยค่อยเน่าอะไรแล้วก็ไม่ได้แปลกใจว่าทำไมไม่เปื่อยไม่เน่าไม่เกี่ยวกับการที่เขาเป็นพระอรหันต์หรือได้ฌานพิเศษจนกระทั่งร่างกายไม่เปื่อยไม่เน่าแต่มันเป็นเพราะว่าร่างกายขาดน้ำขาดอาหารเยอะๆแล้วก็ได้ยางอะไรพวกนี้เข้าไปนั่นแหละนะครับงั้นเราต้องเข้าใจอย่างอื่นนะครับ ที่ทำงานไม่มีวัคซีนโควิด mRNA ให้ฉีดแล้วส่วนกลางยังไม่ส่งมานั่นแหละครับปัญหาเพราะว่าอะไรรู้ไหมตอนนี้ประเทศไทยโควิดระบาดแล้วนะครับผมพูดมาหลายรอบแล้วหลังสงกรานต์เดี๋ยวก็ต้องเจอเนี่ยตอนนี้ก็เจอแล้วเป็นยังไงอะครับตอนนี้คุณได้ข่าวหรือเปล่าคุณอาจจะไม่ได้ข่าวนะแต่คุณต้องไปตามข่าวนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเคสโควิดตอนนี้มันพุ่งสูงขึ้นในประเทศไทยแล้วที่สำคัญคือมีคนตายแล้วด้วยตายเยอะที่สุดในบรรดาตั้งแต่เปิดปีมาจนถึงตอนเนี้ยตอนนี้มีช่วงเนี้ยคนตายเยอะสุดแล้วใครตายรู้ไหม คนที่มีโรคประจำตัวต่างๆกลุ่ม608นี่แหละครับที่ตายดังนั้นเนี่ยเราไม่ค่อยสนใจโควิดเราไม่ค่อยอยากได้ยินมันเราอยากจะอยู่ของเราแบบมีอิสระไม่ต้องไปฉีดวัคซีนไม่ต้องใส่หน้ากากไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น
แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่มีโรคประจำตัวที่คุมไม่ได้โรคอ้วนที่ยังอ้วนอยู่เบาหวานที่มันยังคุมไม่ได้นะครับมีโรคหัวใจโรคปอดโรคอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดนะครับก็ระวังตัวไว้ดีๆแล้วกันเพราะว่ามันมีคนตายจริงๆแล้วนะครับแล้วบางทีไม่ได้ตายจากตัวโควิดเองแต่ตายจากผลข้างเคียงของโควิดเช่นเกิดริ่มเลือดสักที่หนึ่งในร่างกายขึ้นมาอย่างงี้นี่แหละครับความรู้เกี่ยวกับโปรตีนหนามเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนี่ครับอันนี้อยากจะรู้ตรงไหนอีกล่ะ มันไม่มีอะไรที่จำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับโปรตีนหนามแล้วนะเพราะโปรตีนหนามมันเป็นสิ่งซึ่งเราฉีดวัคซีนเข้าไปแล้วก็สร้างโปรตีนหนามเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยจดจำและสร้างภูมิต้านทานออกมาต่อต้านโปรตีนหนามเวลาที่เราติดเชื้อเข้ามาในร่างกายไอ้เชื้อตัวเนี้ยมันก็จะมีโปรตีนหนามถ้าเกิดว่าเรามีภูมิต่อโปรตีนหนามปุ๊บเราก็จะสามารถทำลายเชื้อโควิดได้อย่างรวดเร็วแล้วโปรตีนหนามเนี่ยมันสร้างมาจากวัคซีนมันก็จะหายไปอย่างรวดเร็วนะครับไม่ใช่มันจะอยู่อย่างนั้นไปตลอดชาตินะสร้างเสร็จปุ๊บแล้วมันก็หายไปเพราะอะไรมันถึงหายไป เพราะว่าร่างกายเราสร้างภูมิต้านทานมาต่อต้านโปรตีนหนามนี่แหละครับมันถึงหายไปนะครับหลังจากโปรตีนหนามหายไปแล้วสิ่งที่ยังอยู่กับร่างกายของเราก็คือภูมิต้านทานที่มันถูกสร้างขึ้นมาแล้วต่อไปเวลาที่เราไปเจอเชื้อโควิดเข้ามาในร่างกายเชื้อนี่มันมีโปรตีนหนามนะครับไอ้ภูมิต้านทานของเราที่มันอยู่ตรงนั้นน่ะมันก็จะออกมากำจัดเชื้อนั่นคือการทำงานของมันเฉยๆนั่นแหละนะครับ วัคซีน mRNA ของจีนมีชื่อหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเหมือนกันต้องลองไปค้นเว็บที่จีนนะครับแนะนำการออกกำลังกายที่ทำให้ต้นขาเล็กลงหน่อยมันต้องเป็นการออกกำลังกายที่เรียกอะไรอะไม่ได้ใช้แรงเยอะอะแต่ต้องใช้ความสม่ำเสมอเช่นถ้าเราไปว่ายน้ำอะไรเงี้ยการการวิ่งการเล่น Pilates การยืดอะไรเงี้ยอาจจะช่วยได้นะครับ ความไม่เน่าไม่เปื่อยของพระเกจิอาจารย์ทางวิทยาศาสตร์หน่อยแล้วส่วนใหญ่เป็นจากการที่เราอดอาหารนี่แหละหรือว่าในสภาพอากาศที่เขาเสียชีวิตเนี่ยไปเสียชีวิตในสภาพอากาศที่ไม่ร้อนนะครับต้องเย็นแห้งเนี่ยจะไม่เน่าไม่เปื่อยแต่คุณลองอย่างงี้ก็ได้ถ้าสมมุติว่ามีพระรูปไหนที่มรณภาพในบรรยากาศที่แบบร้อนชื้นตากแดดไอ้อย่างเงี้ยเน่าแน่นอนนะครับเน่าแน่ๆเลยด้วยนะครับอืม ถ้าเกิดว่ามีมรณภาพในกลางแดดร้อนแล้วเราไม่มีใครไปดูท่านแล้วท่านไม่เน่าไม่เปื่อยแล้วยังอยู่อย่างงั้นนะอันเนี้ยอันนี้ของจริงแล้วนะครับของจริงแล้วว่านี่ต้องมีปาฏิหาริย์จริงๆแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในที่กุฏิที่เย็นที่มืดแล้วไม่เน่าไม่เปื่อยอันนี้ผมยังไม่ค่อยรู้สึกว่ามันสามารถอธิบายความเป็นความศักดิ์สิทธิ์ได้ขนาดนั้นนะครับ วิตามินรวมทานได้หรือเปล่าควรทานยังไงดีทานได้ครับวิธีทานก็คือทานตามที่ฉลากเขาบอกเขาให้ทาน1เม็ดแล้วก็ทาน1เม็ดนะครับใส่เข้าปากแล้วก็ดื่มน้ำตามเข้าไปแล้วก็กลืนลงไปในท้องนะครับอืมตอนเป็นโควิดไม่มีอาการอะไรเลยรักษาแบบกักตัวกินยาพอถ่ายเอ็กซเรย์ปอดเพราะว่าเส้นเลือดขาวเหมือนมีฝ้าเต็มปอดเลยแบบนี้ปกติหรือเปล่าไม่ปกติครับก็อาจจะต้องไปตรวจติดตามนิดหนึ่งนะครับ แต่โดยปกติมันควรจะมีเส้นเลือดอยู่ในปอดอยู่แล้วนะถ้าไม่มีเส้นเลือดเนี่ยมันผิดปกตินะครับแต่ถ้ามันมากกว่าธรรมดานี่ก็อาจจะต้องไปหาเหตุผลอย่างอื่นนะครับ65ปวดหัวมึนทรงตัวไม่ดีขาอ่อนแรงเป็นมาครึ่งเดือนแล้วไปหาหมอยังไม่หาสาเหตุได้อันนี้ผมก็ยังตอบอะไรไม่ได้ครับ โดยทั่วไปคนที่ปวดหัวมึนทรงตัวไม่ดีแล้วตรวจชัดเจนแล้วไม่ได้เจอความผิดปกติทางระบบประสาทอะไรส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยจะต้องไปหาเรื่องของการที่เราไม่ออกกำลังกายเรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอเราหยุดหายใจในขณะหลับพวกเนี้ยเจอบ่อยมากเลยนะครับเพราะโดยทั่วไปการตรวจร่างกายโดยทั่วไปก็จะเจอโรคประจำตัวอะไรสักอย่างซึ่งถ้ามันมีโรคประจำตัวอะไรสักอย่างแล้วเรายังคุมมันไม่ได้นะอาการต่างๆที่คุณพูดมาเนี่ยมันอาจจะไม่หายเลยเช่นบางคนบอกว่ามีความดันกับเบาหวานอยู่แล้ว อ่ามีอาการแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ไปตรวจแล้วก็บอกว่าหาสาเหตุไม่เจอแต่ว่าเบาหวานกับความดันยังคุมไม่ได้นั่นแหละครับสาเหตุนะต้องแก้ตรงนั้นก่อนแต่ถ้าเกิดโอเคเบาหวานความดันไขมันโรคหัวใจโรคปอดโรคตับโรคไตอะไรไม่มีสักโรคเลยนะครับแล้วเราออกกำลังกายทุกวันอยู่แล้วนอนหลับพักผ่อน8ชั่วโมงเคยตรวจการนอนหลับมาแล้วไม่มีการหยุดหายใจในขณะหลับนะครับกินอาหารก็สมดุลนั่งสมาธิไม่เครียดแล้วมันเป็นไอ้เนี่ยแหละที่มันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างในสมองที่เราต้องไปหานะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่มี ถ้าเรายังไม่ได้ทำสิ่งที่ผมบอกมา คุณต้องไปทำพวกนั้นก่อนอันดับแรกนะโดยเฉพาะคนที่หาเหตุผลอะไรต่างๆไม่เจอนะครับหัดเทวดาเกาหลีไม่เคยดูครับ
น้ำเข้าหูควรออกด้วยวิธีไหนเคยเอาน้ำใส่หูเข้าไปแล้วสะบัดออกแต่เขาว่าไม่ควรทำทำได้ครับมันไม่จำเป็นต้องไม่ควรทำคือเอาน้ำใส่หูให้มันเต็มแล้วก็ตะแคงกระโดดให้มันออกก็ได้นะครับ Transdermal ลดคอเลสเตอรอลมีผลข้างเคียงไหมครับมีครับคือมันลดไม่ได้ครับลดได้ก็น้อยแล้วก็ไม่สม่ำเสมอด้วยนั่นคือปัญหาผมพูดอีสานได้หรือเปล่าไม่ได้ครับชีวิตคนเราแต่ละชีวิตก็มีความแตกต่างกันประมาณนั้นครับคืนนี้เวียนเทียนที่วัดน่าเที่ยวมากของกินงานวัดเยอะแยะอะไรก็อร่อยไปหมดเดินกินไปแทบทุกร้านอื้อฮือได้ได้บุญเนาะอิ่มบุญแล้วก็ยังอิ่มท้องอีกต่างหากนะครับขอบคุณคุณจันทิมานะครับที่สนับสนุนมานะครับ เก็บอุจจาระไปตรวจสุขภาพทำไมควรงดอาหารที่มีเอนไซม์ Peroxidase พวกหัวไชเท้าบรอกโคลีและเลี่ยงวิตามินซีปริมาณมากเพราะว่าพวกนั้นน่ะมันจะทำให้ผลการตรวจอุจจาระเจอเลือดโดยบังเอิญได้เพราะว่าเขาใช้อ่าเขาเรียกอะไรอะมันเป็นเทสต์อันหนึ่งซึ่งเขาจะเอาสารเคมีหยดลงไปในนั้นแล้วอุจจาระไปแปะแล้วก็เติมสารเคมีให้มันเปลี่ยนสีถ้าเรากินในของพวกนั้นน่ะมันจะเปลี่ยนสีทำให้เหมือนกับว่ามีเลือดออกมาในทางเดินอาหารได้ซึ่งจริงๆมันไม่มีนะครับ แต่สำหรับผมไม่ได้สนใจตรงนั้นน่ะเพราะว่าเราเราไม่ได้ใช้การตรวจอันนั้นน่ะอันนั้นเขาเรียกว่า stool occult blood test นะซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรเลยสำหรับผมนะเดี๋ยวนี้ไม่เคยใช้อีกเลยในชีวิตตั้งแต่เกิดมาเนี่ยผมใช้ตอนอยู่ประเทศไทยเท่านั้นแหละมาอเมริกานี่คือศูนย์เคสไม่สั่งไม่ตรวจถ้าตรวจผมไปตรวจอย่างอื่นดีกว่านะครับตรวจไอ้เนี่ยอันหนึ่งชื่อ Cologuard ดีกว่ามันจะตรวจหายีนมะเร็งที่หลุดออกมาในอุจจาระเราอันนั้นยังมีประโยชน์มากกว่าเลยนะครับ ใช้ภาษาไทยในชีวิตประจำวันที่นี่บ่อยอ่าไม่ไม่มีสิครับแหมเราคุยกับฝรั่งเราคุยภาษาไทยได้ไงเขาฟังเราไม่รู้เรื่องสินะแต่ถ้าใช้บ่อยก็เนี่ยใช้กับพวกคุณนี่แหละนะครับฟันภาษาอีสานคือแข่วอ๋อแปลกดีผมรู้จักแต่ขี้เกียมนะครับคือจิ้งจกใช่ไหมตรวจเลือดหาค่า CA หมอนัดตรวจมาอีก2เดือนมีวิธีคุมค่านี้ไม่มีครับค่านี้ไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับมิน่าคือผมถึงบอกไปไงครับในคลิปที่ผมทำเรื่องการตรวจสุขภาพเนี่ยแล้วก็ไลฟ์เรื่องการตรวจสุขภาพว่าค่ามะเร็งเป็นค่าที่ไม่ควรตรวจเลยเพราะว่ามันเป็นค่าที่ทำให้คุณกังวลใจแล้วมันก็ไม่ได้บ่งชี้ว่าคุณเป็นมะเร็ง เราจะใช้ค่าพวกนี้ก็ต่อเมื่อคุณตรวจว่าคุณเจอมะเร็งแล้วเป็นมะเร็ง100%แล้วเราจะใช้ค่าเนี้ยเป็นการตรวจดูว่าการรักษามันได้ผลแค่ไหนไม่ใช่ตรงข้ามคือไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ว่าเราเป็นมะเร็งหรือเปล่าแล้วไปตรวจไอ้ค่าพวกนี้เพราะมันมักจะได้ค่าประมาณอย่างเงี้ยออกมาแล้วเราทำให้เราแบบเฮ้ยฉันเป็นมะเร็งหรือเปล่านะพอตรวจเสร็จปุ๊บมันสูงก็ไปส่องกล้องทำ MRI ทำ PET scan ทำทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้เจออะไรก็จะกังวลอยู่เดิมอะมันสูงฉันต้องเป็นมะเร็งอะไรสักอย่างในร่างกายแน่ๆเลยแต่คำตอบก็คือเปล่า มันไม่ได้จำเป็นต้องเป็นมะเร็งเออนะครับแล้วหายังไงก็หาไม่เจอด้วยบางคนนะครับยิ่งทำให้ตกใจเข้าไปใหญ่ดังนั้นส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่คิดว่าพวกนี้มันจะมีประโยชน์ในการเอามาตรวจนะเพราะมันทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับเคยไปบึงพลานชัยไหมเคยครับแต่ไม่เคยลงไปว่ายน้ำตรงนั้นนะเอ่อเพื่อต้องการได้รับสารอาหารและประโยชน์จากนมเต็มที่นมพวกนมกล่องมักจะมีวิตามินดีและธาตุเหล็กต่างๆที่ใส่เข้าไปควรทานเวลาไหนดีที่สุดควรทานเวลาที่เราอยากจะทานดีที่สุดครับไม่มีความจำเป็นจะต้องเลือกเวลาอะไรนะครับ ตอนนี้โปรตีนรั่วมาสักพักใหญ่แล้วทานไข่ขาวจนเริ่มเบื่อแล้วสอบถามว่าจะทำยังไงให้โปรตีนไม่รั่วต้องไปหาสาเหตุก่อนว่าทำไมมันรั่วครับเป็นโรคไตบางอย่างที่ต้องกินยากดภูมิหรือเปล่าถ้าต้องทำยากดภูมิแบบนั้นก็ต้องกินนะครับให้ยาต้านซึมเศร้าเพื่อเตรียมลำไส้ส่องกล้องลำไส้แต่หลังส่องกล้องแล้วหมอก็ยังให้ยาต้านซึมเศร้าอยู่ช่วยเรื่องลำไส้อยู่ด้วยหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับโรคนะผมมองว่าถ้าคนจ่ายยาต้านซึมเศร้าเนี่ยเป็นหมอทางเดินอาหารเนี่ยเขาไม่ได้ให้เพราะว่าคุณเศร้าหรอกเขาให้เพราะว่าบางคนมันจะมีโรคอาการปวดท้องที่หาสาเหตุไม่ได้นะครับสาเหตุไม่ได้พวกนี้มันจะเป็นจากเรื่องของ2อย่างแรกคือเป็นพวก IBS นะครับ Irritable Bowel Syndrome หรือลำไส้แปรปรวนซึ่งผมเคยเล่าไปแล้วนะพวกนี้กินยาต้านซึมเศร้ามันจะดีขึ้นได้นะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นพวกเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงกระเพาะเราเนี่ยหรือลำไส้เรามันผิดปกติทำให้มันส่งกระแสประสาทปลอมทำให้เรารู้สึกปวดพวกเนี้ยกินยาต้านซึมเศร้าบางชนิดนะมันก็จะดีขึ้นยาต้านซึมเศร้าในกรณีชนิดพวกเนี้ยจะเป็นยาพวก Amitriptyline Nortriptyline Imipramine พวกเนี้ย
หรือ Clomipramine พวกเนี้ยจะดีนะครับแต่ถ้าเป็นตัวอื่นอาจจะไม่ค่อยได้ผลขนาดนั้นนะครับอายุ 21 เป็นต่อมลูกหมากอักเสบกินยาอะไรก็ถ้ามันเป็นต่อมลูกหมากอักเสบจริงๆเนี่ยต้องกินยาฆ่าเชื้อครับแล้วยาฆ่าเชื้อเนี่ยก็ต้องกินนานด้วยส่วนใหญ่ต้องกินเป็นเดือนน่ะนะ6สัปดาห์ส่วนใหญ่ถ้าชัวร์ว่าเป็นต่อมลูกหมากอักเสบนะต้องหมอเขาตรวจก่อนนะครับ หอบหืดหายขาดได้หรือเปล่าได้แต่น้อยนะครับบางคนก็หายขาดบางคนก็ไม่หายขาดวุ้นในตาเสื่อมทำยังไงชะลอความเสื่อมได้ยังไม่มีอะไรที่มันสามารถทำให้ชะลอความเสื่อมได้แบบ100%แต่ที่แน่ๆคือคุณต้องมั่นใจว่าโรคประจำตัวคุณทุกอย่างคุมได้โดยเฉพาะเบาหวานนะครับแล้วก็อย่าไปเจอแดดแรงๆถ้าไม่ใส่แว่นกันแดดก็อย่าออกไปเจอแดดต้องใส่แว่นกันแดดเสมอนะครับดูแลสุขภาพลูกตาเนี่ย ดูข่าว SQ321 ลงฉุกเฉินสุวรรณภูมิมี Turbulence หรือเปล่าดูไปแล้วครับเขาหายใจแบบที่หมอเคยทำให้ดูเลยตอน Emergency ระหว่างนั้นก็ไม่รู้ต้องทำยังไงบ้างสุดท้ายผ่านไป15นาทีเขาก็ตื่นขึ้นมาเองแล้วไม่รู้เกิดจากอะไรแค่มามุงดูทำไมเกิดจากอะไรก็คงจะมีการกระแทกของสมองหรืออะไรสักอย่างนี่แหละทำให้เขาเป็นลมไปนะครับคนไข้เริ่มหายใจแบบ Abdominal breathing แต่หัวใจยังไม่หยุดเต้นทำ CPR ได้เลยไม่ครับถ้ายังมีหัวใจเต้นอยู่ไม่ต้องทำ CPR ครับแต่ถ้ามันแบบเต้นตุ๊บหนึ่งแล้วเว้นไปนานๆเนี่ยอันเนี้ยต้องทำนะ เป็นคนต่างชาติพิมพ์ไทยได้อยู่บ้างฟังเข้าใจสงสัยว่าการที่เข้ามาฟังจะไม่เป็นไรใช่ไหมครับฮะไม่เกี่ยวอะครับฟังได้มันไม่มีใครเหยียดเชื้อชาตินะครับคือในช่องของผมเนี่ยเราจะไม่มีการเหยียดอะไรทั้งสิ้นนะครับเหยียดเชื้อชาติเหยียดเพศเหยียดผิวเหยียดสีเหยียดทุกอย่างเนี่ยไม่มีนะครับถ้ามีก็มาบอกผมนะผมจะบล็อกไอ้คนพวกนั้นออกไปเลยนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะมีในโลกของเรานะครับมึนหัวโคลงเคลงเลือดไม่จางมึนทุกวันควรทำอย่างไรออกกำลังกายก่อนเลยครับแล้วก็นอนให้พอด้วยทานอาหารให้พอนะ ถ้ายังไม่ทำทำเสียนะครับคนที่อ่านแล้วตอบตัวหนังสือไปวิ่งไปเรื่อยๆเป็นพันข้อความโดยไม่เวียนหัวแทบอ้วกนั่นสิใครก็ไม่รู้นะครับอย่างน้อยก็ไม่ใช่ผมเคยไปกัมพูชาหรือเปล่ายังไม่เคยครับทำคลิปเกี่ยวกับพวกสแกนเงินโรคสแกนเงินเคยคิดจะทำแต่ไม่ทำครับเพราะว่ามันเยอะแล้วมันก็ไม่ใช่โรคที่ผมรักษาเป็นประจำด้วยดังนั้นไปถามหมอแตงโมเลยครับนะหมอทางด้านผิวหนังจะดีที่สุด คือถ้ามันเป็นน้อยเนี่ยเราก็จะใช้พวกสเตียรอยด์ทาได้นะหรือถ้ามันเป็นที่หัวเราก็ใช้พวกทาแชมพูสระหรือว่าพวกอันที่มันมีแชมพูพิเศษจะเซลล์สั้นอะไรพวกเนี้ยสระได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเยอะจนกระทั่งมีอาการปวดข้อหรือมันเป็นแล้วมันไม่ยอมหายหรือเป็นสะเก็ดเงินชนิดพิเศษอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบบางคนแทนที่มันเป็นสะเก็ดแผ่นๆสีเงินๆมันเป็นตุ่มหนองอะเราจะเรียกว่า pustular psoriasis พวกเนี้ยเราอาจจะต้องใช้ยากดภูมิบางชนิดนะครับ เรียนต่อเฉพาะทางแล้วรู้สึกสมองตื้อเรียนไม่ทันเพื่อนมีวิตามินอาหารเสริมบำรุงสมองแนะนำหรือเปล่าไม่มีเลยครับมันไม่มีตัวไหนที่เรากินแล้วทำให้บำรุงสมองได้ขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดอยากจะกินให้มันตื่นตัวให้มีสมาธิก็ต้องไปกินพวกชาเขียวอะไรเงี้ยชาเขียวโสมอะไรเงี้ยอาจจะพอช่วยได้บ้างแต่ถ้าไม่เคยกินมาก่อนผมแนะนำให้กินทีละน้อยโดยเฉพาะโสมบางคนกินแล้วแบบไวมากๆกินเข้าไปครั้งแรกอื้อฮือเวียนหัวเลยนะครับก็แปลว่าร่างกายเราไวเกินไปก็ต้องกินนิดเดียวก่อนนะครับ ขอบคุณคุณพัทราพรนะครับที่สนับสนุนมานะครับ Microneedling for hair loss อืมมันไม่น่าจะช่วยได้ขนาดนั้นนะปกติมันก็ไม่ใช่วิธีหลักในการรักษาผมร่วงอยู่แล้วด้วยนะครับ Microneedling พวกเนี้ยนะครับแต่ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดว่าเป็นหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านของผมเขาอาจจะเห็นแตกต่างก็ได้นะครับแต่ยังไงตรงนี้ต้องเชื่อผู้เชี่ยวชาญไว้ก่อนนะครับอย่างไรก็ตามมันไม่ใช่วิธีการรักษาหลักของผมร่วงนะครับ มึนหัวเป็นลมหัวใจเต้นแรงมือชาไปตรวจเบาหวานไม่เป็นหัวใจปกติอัลตราซาวด์เจอไขมันพอกตับตรวจประสาทตาหมอเป็นโรคเครียดใช่ครับถามหมอว่าโรงพยาบาลมันทำให้มีอาการที่บอกไปได้ไหมได้ครับคือปกติถ้ามึนเวียนหัวเป็นลมหัวใจเต้นแรงมือชาเนี่ยคืออาการของโรค hyperventilation คือเราหายใจเร็วเกินไปคุณลองก็ได้นั่งอย่างเงี้ยนั่งอยู่บนเตียงนะแล้วหายใจแบบนี้ทำสัก1 นาที นะครับถ้าความรู้สึกที่คุณเป็นน่ะมันกลับมานะนั่นแหละครับเหตุผลที่ทำให้คุณเป็นเวลาที่คุณเกิดอาการพวกนั้นขึ้นมาหายใจให้ช้าที่สุดนะครับเอามือป้องปากแล้วหายใจเข้าไปเบาๆไปเรื่อยๆจนอาการคุณดีขึ้นมันก็จะดีได้เองนะครับ
ความเครียดทำให้สมองเสื่อมได้หรือเปล่าถ้าเป็นความเครียดเรื้อรังได้ครับการที่ไม่มีวัคซีนฟรีเพราะว่าหมดภาระหน้าที่รัฐที่ต้องคุ้มครองประชาชนแล้วหรือมันเป็นชัยชนะของพวกต่อต้านวัคซีนไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ยังไงพวกต่อต้านวัคซีนผมก็จะไม่ให้ชนะอยู่ดีไม่มีทางนะครับก้อนแข็งเล็กๆขึ้นที่แขนบริเวณข้อพับกดเจ็บนิดๆไม่เกิดจากอะไรไม่สามารถตอบได้ต้องไปตรวจนะครับ ไปกินเหล้ากับเพื่อนพอตกกลางคืนก็อ้วกตื่นเช้ามามีการเจ็บคอแล้วลิ้นไก่ยาวถึงลิ้นลิ้นไก่มันไม่สามารถยืดได้ครับดังนั้นก็ต้องไปดูแล้วกันครับถ้ามันยืดออกมานี่ต้องไปตัดมันทิ้งนะครับไอน้ำจากหม้อชาบูหายใจเข้าไปนานๆเป็นอันตรายต่อปอดหรือเปล่าไม่เป็นครับอายุ50ไม่เคยเป็นสุขใสถ้าให้ไปฉีดวัคซีนสุขใสแล้วไม่ต้องฉีดวัคซีนวัวสวัสดได้หรือเปล่าต้องไปตรวจให้แน่ใจก่อนว่าคุณไม่เคยเป็นสุขใสจริงๆเพราะไม่ฉะนั้นฉีดไปแล้วมันก็จะไม่มีประโยชน์ทั้งสิ้น เราสามารถไปตรวจได้โดยที่ว่าเราตรวจดูอ่าอันที่เป็นภูมิต่อสุขใสนะครับก็คือ varicella antibody ถ้าเราตรวจแล้วมันมีก็แปลว่าเราเคยเป็นมาแล้วแต่เราไม่รู้นะครับถ้าแบบนั้นต้องฉีดวัคซีนงูสวัสดแต่ถ้าเกิดเราไปตรวจแล้วเราไม่เคยมีเรื่องของสุขใสในร่างกายไม่เคยมีภูมิมันมาก่อนอันเนี้ยฉีดวัคซีนสุขใสได้แล้วก็ไม่ต้องฉีดงูสวัสดนะครับบ้านมีกลิ่นอับเปิดหน้าต่างฝุ่น PM จุอันไหนดีกว่ากันต้องทำทั้งคู่ครับ คุณต้องเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทหลังจากนั้นปิดแล้วก็เปิดเครื่องฟอกอากาศครับคุณจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับวัคซีนไข้เลือดออกมีไหมครับมีที่เมืองไทยชื่อ Qdenga ไงครับไปฉีดได้สัปดาห์หนึ่งควรทำ HIIT กี่วันเคครับ2วันครับอย่างมากนะตรวจเลือดแล้ว Absolute Neutrophil กับ Basophil สูงกว่าปกติซีเรียสหรือเปล่าไม่ซีเรียสถ้าไม่มีอาการอะไรครับแล้วส่วนจะมีอาการอะไรหมอต้องเป็นคนถามครับ Asthma มีประโยชน์กับร่างกายจริงหรือเปล่าครับมีครับเคยทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วครับลองไปดูนะครับ ใน LINE มีการส่งเรื่อง LDL สูงไม่เป็นไรถ้าเป็นแบบ A อ้างชื่อศัลยแพทย์ท่านหนึ่งมีตัวตนจริงย้ำว่าการแพทย์สมัยใหม่ไม่ให้คุณดูค่า LDL คนเชื่อตามบันไดแน่ๆครับใช่ครับเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะครับก็เดี๋ยวนะ LDL อ้างศัลยแพทย์ LDL ไม่ต้องอ้างคุณหมอทางด้านที่ดูเรื่องต่อมไรท่อเรื่องของไขมันเป็นหลักไปอ้างคนที่เขาไม่เชี่ยวชาญทำไมอะนะแต่ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่ามันไม่ใช่ผมแล้วก็ไม่ใช่ญาติของผมที่เขาจะเชื่อ ถ้าเป็นญาติของใครแล้วเขาไปเชื่อแล้วมันเกิดปัญหาพวกนั้นขึ้นมามันก็เรื่องของเขาเนาะเราก็ปล่อยเขาไปนะครับร่างกายของเขาแต่ละคนก็มีสิทธิ์ตัดสินใจจะเชื่อข้อมูลแล้วถ้าเชื่อแล้วก็แย่ก็ช่วยไม่ได้นะครับนี่ตอนนี้ยังธรรมดานะแต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งอะมันจะมีพวก Deepfake ขึ้นมาอาจจะเป็นหน้าของผมมาพูดในสิ่งที่ผมไม่ต้องการจะพูดก็ได้แล้วพวกคุณก็เชื่อกันไปอย่างนั้นดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่กลั่นกรองข้อมูลให้ดีแล้วล่ะก็ไม่รีบติดอาวุธทางปัญญาของคุณไว้ตั้งแต่ตอนเนี้ย ต่อไปคุณเห็นแค่เป็นหน้าใครที่น่าเชื่อถือแล้วคุณเชื่อเข้าไปนะอันนี้คำบรรลัยของจริงแล้วล่ะครับนะไม่แน่นะต่อไปมันอาจจะเป็นหน้าพวกพ่อแม่คุณก็ได้แล้วขึ้นมาทางหน้าจอแล้วพูดอะไรให้คุณฟังอย่างเงี้ยนะโอ๊ยโอนเงินมาให้แม่หน่อยวันนี้แม่เปลี่ยนบัญชีแล้วนะอาจจะเป็นแบบ FaceTime ขึ้นมาแล้วแต่จริงๆเป็น FaceTime หลอกแต่เป็นหน้าแม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็อาจจะทำได้ในอนาคตอุ๊ยแม่ตอนนี้เงินช็อตนะช่วยโอนมาให้หน่อย คราวเนี้ยเป็นไงล่ะมิจฉาชีพของใหม่เลยนะครับ Basophil eosinophil ขึ้นก็ต้องไปตรวจดูว่าแพ้อะไรสักอย่างหรือเปล่านั่งสมาธิไหมครับไม่นั่งครับควันจากบุหรี่ไฟฟ้ามีผลต่อคนรอบข้างเหมือนควันจากบุหรี่ยาสูบไหมครับมีครับอาจจะแตกต่างกันไปบ้างตามส่วนประกอบนะครับอายุ80ถ้าต้องส่องกล้องลำไส้ใหญ่วางยาสลบกับยาชาเฉพาะจุดอันไหนดีกว่ากันปลอดภัยก็ได้ทั้งคู่ครับขึ้นอยู่กับมีโรคประจำตัวอะไรอยู่หรือเปล่านะครับอืม คนฉีดวัคซีน mRNA ก่อนเจอท้อแท้แบบรอวันตายสถานเดียวเลยไม่ต้องเครียดขนาดนั้นก็ได้ครับคือคนที่เขาออกมาพูดเรื่องของวัคซีนต่อต้านวัคซีนมันทำให้สังคมมันผิดเพี้ยนไปหมดเนาะแล้วสุดท้ายเป็นยังไงล่ะก็คงไปขายสมุนไพรอะไรสักอย่างอยู่ดีอะแล้วก็เป็นสมุนไพรที่แบบไม่มีการวิจัยอะไรชัดเจนแล้วยังจะขายอย่างเงี้ยก็มันไม่ดีถูกไหมครับ เวตเทรนนิงอย่างเดียวไม่คาร์ดีโอน้ำหนักลดได้หรือเปล่าลดได้ครับถ้าเกิดคุณกินให้มันน้อยนะถ้ากินเยอะก็ไม่มีก็ไม่ลดนะหูตึงค่อมไปทางหนวกเกิดจากอะไรได้บ้างเกิดจากมีอะไรไปอุดในหูก็ได้นะครับหรือว่ากระดูกที่นำเสียงในหูมันมีปัญหาเยื่อหุ้มหูเอ่อ
แก้วหูมันมีปัญหาก็ได้หรือว่าเป็นเส้นประสาทนำเสียงมันเสียก็ได้นะครับนั้นก็ต้องไปดูนะครับผักผลไม้เอามาปั่นกินสารอาหารจะหายไปไม่หายครับอยู่ดีๆก็หายใจรัวขึ้นมาหายใจไม่อิ่มเป็นอยู่1นาทีแล้วหายพวกนี้เป็น panic มากกว่านะครับไปฟังคลิปเรื่อง panic ของผมดูนะครับ สนับสนุนผมได้ทางไหนบ้างก็ทางนี้แหละครับคือที่ใต้คลิปแต่ละอันเนี่ยมันก็จะมีให้กดสนับสนุนนะหรือว่าในไลฟ์เนี่ยก็ได้มันก็มีให้กดอยู่ข้างล่างนะครับได้ยินว่าน้ำมันหมูมันดีกว่าน้ำมันพืชที่ขายตามท้องตลาดจริงหรือเปล่าครับไม่จริงครับเรื่องนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วระหว่างน้ำมันจากสัตว์กับน้ำมันพืชนะครับถ้าเทียบปริมาณที่เท่ากันนะครับเท่ากันเป๊ะๆนะน้ำมันหมูแย่กว่าครับ แต่น้ำมันพืชคุณก็ต้องจำไว้อย่างหนึ่งคือขึ้นอยู่กับว่าคุณเอามันไปทำอะไรถ้าคุณเอามันไปทำอาหารแล้วมันเกิดควันอันนั้นอันตรายเพราะว่าควันที่มันเกิดขึ้นมานั่นแหละสารก่อมะเร็งดังนั้นคุณจะต้องเลือกน้ำมันพืชให้เหมาะกับอาหารที่คุณจะทำนะครับถ้าทำปุโอ้โฮควันขึ้นมาเพียบไม่ดีนะครับผลไม้ทำให้ Uric สูงหรือเปล่าเอ่อไม่ค่อยครับขี้เกียจคือจิ้งจกนี่เองได้ยินคำนี้มานานอ้าวเหรอมันก็คือจิ้งจกนั่นแหละครับ ทำพิษเสร็จแล้วปวดหัวเวียนหัวนิดหนึ่งแต่นานมากฮะขอเทคนิคคืออะไรวะไม่เข้าใจเสร็จแล้วปวดหัวเวียนหัวนิดหนึ่งแต่นานมากมันจะนิดหนึ่งหรือจะนานมากมันต้องเลือกสักอย่างไหมก็ไม่ต้องทำอะไรอะครับแปลว่าเราอาจจะทำมากจนเกินไปเราอาจจะดื่มน้ำไม่เพียงพอหรือเราพักไม่เพียงพอก็ได้ถ้าเป็นผมเนี่ยก็ต้องประเมินตัวเองว่าเอ๊ะเราฝืนไปหรือเปล่าถ้าวันที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้นอนทั้งวันข้าวก็ไม่ได้กินน้ำก็ไม่ได้กินแล้วไปฮิตไม่คุ้มนะอย่าทำนะครับอย่าทำแต่ถ้าวันนี้เราพร้อมแล้วเมื่อคืนเรานอนมาเต็มอิ่มวันนี้เราสอบเสร็จพลังมาเยอะนะครับเราไปเจอเกรียนคีย์บอร์ดวันนี้เราอยากจะลงอะไรกับร่างกายสักอย่างอยากจะเผาผลาญพลังงานเพื่อปล่อยพลังต่อต้านเกรียนคีย์บอร์ดนะแล้ววันนี้เรากินอาหารมาเพียงพออัดเลยครับเอาฮิตให้เต็มที่เลยนะ Rosuvastatin กับ Atorvastatin ต่างกันยังไงต่างกันที่โครงสร้างครับเป็นหลักเลยโครงสร้างหน้าตามันก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ Rosuvastatin เนี่ยมันจะมีฤทธิ์ที่แรงกว่า Atorvastatin นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเทียบปริมาณเท่ากัน Rosuvastatin แรงกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วมันก็เป็นเนื่องจากโครงสร้างมันไม่เหมือนกันเนี่ยบางทีถ้าเกิดคุณกินแล้วมีการปวดกล้ามเนื้อจากตัวหนึ่งให้เปลี่ยนไปกินอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ หยุดหายใจในขณะหลับการรักษาตัวติดตามใส่เครื่องตอนนี้ปกตินัดห่างมากก็ใส่ต่อสังเกตอย่างไรเกี่ยวกับอาการที่ต้องกังวลไม่มีอะไรที่ต้องสังเกตเลยครับถ้าใส่แล้วสบายก็ไม่ต้องทำอะไรปกติเนี่ยตอนที่ผมนัดผมก็จะนัด6เดือนปีหนึ่งอย่างเงี้ยมาเจอสักครั้งหนึ่งนะครับอายุ98เป็นมะเร็งผิวหนังรักษาอยู่ควรครับมะเร็งผิวหนังมันง่ายมันตัดออกก็หายยกเว้นถ้ามันลามเข้าไปลึกๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับอืม Coretech โรงพยาบาลจุฬารัตน์9ส่งตรวจทางไปรษณีย์มันคือเทคโนโลยีเดียวกันกับ Cologuard หรือเปล่าอ่าน่าจะใช่นะครับน่าจะใช่เพราะว่าผมจำได้ว่ามันมีคนจีนหรือใครสักคนเนี่ยเอาเทคโนโลยีของอเมริกาทั้งอันของ Cologuard อะไปลอกเลียนแบบทั้งอันเลยนะครับคือพูดง่ายๆก๊อบแล้วเปลี่ยนชื่อนะครับอาจจะของ Coretech ก็ได้นะครับดังนั้นมันก็เหมือนกันพอสมควรนะแต่ต้องไปดูรายละเอียดว่ามันมียีนตัวเดียวกันหรือเปล่าแต่คาดว่าน่าจะใช่นะครับอืม ตรวจก้อนเนื้อที่ไตจากการทำ CT scan หมอเจาะบริเวณข้อพับไปตรวจแล้วบอกว่าผลไม่ชัดเจนให้ไปเจาะใหม่ถามพยาบาลบอกว่าเจาะ6-7ครั้งอันนี้ต้องไปถามหมอแล้วล่ะครับว่าเขาสงสัยอะไรนะครับแอลกอฮอล์ทาน Gaviscon ได้หรือเปล่าทานได้ครับมะเร็งน่ากลัวเพราะยังไม่มียารักษาทำไมห้องทดลองต่างๆทั่วโลกถึงหารักษามะเร็งไม่ได้สักทีไม่ทราบเหมือนกันมันยากอะครับของยากไม่ได้แปลว่าจะต้องทำได้ก็เหมือนคุณลองคิดดูว่าทำไมคนเราถึงไม่สามารถเดินทางไปจากโลกไปอีกจักรวาลหนึ่งได้อะ ก็เพราะมันยากไงครับนะของยากมันก็มีเยอะแยะไปหมดนะครับ procedural decorative memory กับ brain wave แต่อดเปรี้ยวไว้กินหวานเราถามไลน์เมมเบอร์ทำไมไม่กินเปรี้ยวอะของเปรี้ยวก็อร่อยออกนะครับลองกินเปรี้ยวๆดูบ้างก็ได้นะครับกินหวานเดี๋ยวเป็นเบาหวานขึ้นนะอันนี้ไม่รู้ด้วยนะ
แม่อยู่ไอซียู14วันแล้วเป็นโรคหนังแข็งวันนี้หมอแจ้งว่าติดเชื้อด้วยยาความดันให้ยาความดัน Max แล้วยังถอดท่อช่วยหายใจไม่ได้ต่อไปจะเป็นยังไงมีโอกาสดีขึ้นไหมครับอันนี้ผมต้องขอบอกให้ทำใจไว้ก่อนเลยนะถ้าเป็นโรคหนังแข็งแล้วมันเป็นถึงขั้นแบบเป็นเยอะอะเอ่อมันไม่ค่อยดีเพราะว่าโรคหนังแข็งถ้ามันเป็นหนังทุกส่วนโดยเฉพาะหนังรอบหน้าอกเนี่ยมันทำให้การหายใจของเขาอะมีปัญหาแล้วบางคนหนังแข็งไม่ใช่หนังแข็งธรรมดาในปอดก็เป็นพังผืดพวกเนี้ยใส่ท่อช่วยหายใจใส่แล้วมักจะถอดไม่ได้นะครับพอถอดปุ๊บไปปั๊บเลยนะครับแล้วยิ่งมีการติดเชื้อกระแสเลือดที่มันแบบติดเชื้อดื้อยาแล้ว14วันแล้วเนี่ยโอกาสที่จะกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยคือถ้าถามผมนะมีน้อยมากแต่ว่ามันก็ไม่100%ยังไงก็ต้องถามคุณหมอที่เขารักษาอยู่นะครับเพราะว่าต้องประเมินกันเป็นวันๆไปแล้วดูแนวโน้มตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันนี้ว่ามันไปในทางไหนนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับไมเกรนมีอาการแสดงออกอีกคล้ายสโตรกหรือเปล่ามีได้ครับ การทำกายภาพแบบดึงคอและดึงหลังอันตรายหรือเปล่า ถ้าสามารถทำได้ถูกต้องก็ไม่มีปัญหานะครับเส้นเลือดที่หัวเป็นการแพ้อะไรมันไม่ใช่การแพ้ครับมันเป็นของมันอย่างนั้นแหละครับมีโอกาสหายไหมมีแต่มันก็จะเป็นใหม่ได้นะครับเซตเดิมเนี่ยแหละวันไหนเครียดเมนมาอะไรเงี้ยพวกนี้หรือเจ็บป่วยมันก็จะงอกออกมาได้นะครับนักกินจุเวลาที่อาหารเยอะๆกินของหวานมากๆน้ำตาลพุ่งสูงอันตรายมากแค่ไหนก็อันตรายมากได้ครับถ้ามันกินของหวานเข้าไปเรื่อยๆนะครับ พ่อภรรยาเพิ่งเสียชีวิตจากโรคปอดติดเชื้อ A-bomb ไม่ทราบว่าเชื้อนี้แรงที่สุดในสำหรับโรคปอดเลยหรือครับ Colistin คือยาที่เหมาะสมกับเชื้อนี้หรือเปล่ามันไม่ได้เป็นเชื้อที่แรงที่สุดหรอกครับแต่มันเป็นเชื้อที่ดื้อยามากเลยนะครับชื่อจริงมันคือ Acinetobacter baumannii ตัวนี้เป็นเชื้อที่ติดในไอซียูนี่แหละแล้วมันดื้อสุดๆเลยนะครับ Colistin ก็เป็นยาที่มันได้ผลในกรณีของ A-bomb แต่ว่าบอกเลยครับยาตัวเดียวเอาไม่อยู่ A-bomb เท่าที่เคยรักษาด้วยตัวเองมาที่ประเทศไทยต้องใช้ยาอย่างน้อย2ตัวอาจจะเป็น Colistin ก็อีกตัวหนึ่งคืออ่า Cefoperazone กับ Sulbactam โดยใช้ Sulbactam เป็นตัวหลักนะครับไม่ใช่ตัว Cefoperazone นะครับถ้าเป็นหมอรุ่นใหม่เข้ามาฟังหรือว่าเด็กๆที่เพิ่งจะออกไปใช้ทุนใหม่ๆเวลาเจอ A-bomb เนี่ยอ่าเราให้ Cefoperazone กับ Sulbactam โดยเราหวังว่าไอ้ตัว Sulbactam เนี่ยจะไปออกฤทธิ์กับ A-bomb นะ ไม่ใช่หวังตัว Cefoperazone ดังนั้นเวลาเราโดสยาเนี่ยอย่าไปโดสที่ Cefoperazone เราโดสที่ Sulbactam นะครับวิธีขี้โกงของข้าพเจ้านะจำไว้นะไม่ฉะนั้นเดี๋ยวจะแบบเอาโดสยาไปโดส Cefoperazone เหมือนโรคอื่นๆไม่ได้นะครับต้องโดสตัวนี้แล้วก็ Colistin บางทีตัวอื่นอาจจะพอได้ผลบ้างก็ต้องให้ไป2-3ตัวนะครับบวกกันถึงจะมีโอกาสจะรอดได้มึนหัวง่ายเหมือนจะวาร์ปแล้วลุกหน้ามืดบ่อยๆบางครั้งพูดไม่ออกต้องไปตรวจกับหมอแผนกไหน หมอแผนกทั่วไปนี่แหละครับตอนเด็กมีเพื่อนเอาเครื่องดูดฝุ่นดูดที่หัวตัวเองเพื่อไปเอาสำลีในหูออกแต่ไม่สำเร็จต้องไปหาหมอให้เอาออกมีผลเสียอะไรในระยะยาวหรือเปล่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับจิ้งจกภาษาเหนือเรียกว่าจักกิ๋มจักกิ้มชื่อเหมือนจักระแล้เลยเนาะตลกดีเออก็แปลกดีเนาะอเมริกาผมยังไม่เคยเห็นจิ้งจกเลยยกเว้นที่ฟลอริดานะมีจิ้งจกเยอะ แม่เป็นมะเร็งตับอ่อนระยะสุดท้ายหมอบอกว่าเหลือเวลา3-6เดือนตอนนี้กระเพาะแม่เริ่มไม่รับอาหารควรทำยังไงต่อไปสงสารควรจะทำตามใจแม่ครับตัวเนี้ยไม่ควรจะไปหวังการรักษาใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องไปหาของวิเศษอะไรมาให้แม่กินนะเพราะว่ามันจะไม่ได้ผลนะครับถ้าคุณแม่อยากจะทำอะไรทำเต็มที่เลยในตอนนี้เพราะมันจะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่เขาจะได้มีความสุขแล้วจะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่คุณจะได้มีโอกาสอยู่กับแม่นะครับอันนี้ต้องขอเป็นกำลังใจให้จริงๆแต่มะเร็งตับอ่อนนี่มันเป็นแบบมะเร็งที่อืม ตายเกือบหมดอะนะครับถ้าเป็นระยะสุดท้ายเนี่ยคือเราควรจะเปลี่ยนเป้าหมายจากการที่ทำให้หายมาเป็นความสุขของคนไข้ถ้าคนไข้มีอาการปวดการเจ็บเราให้ยานะครับคนไข้อยากจะไปเที่ยวไหนถามคนไข้อยากจะกินอะไรต่อให้มันเป็นเนื้อย่างที่เราบอกว่าเฮ้ยเนื้อย่างไม่ไหม้แล้วมันเป็นมะเร็งหรือเปล่าไม่ต้องสนใจครับกินมันเข้าไปเลยนะครับแม่อยากกินทุเรียนเต็มที่ครับแม่ไม่อยากกินอะไรเลยไม่ต้องให้แม่กินครับไม่ต้องไปฝืนแม่ด้วยนะครับถ้าช่วงนี้กระเพาะไม่รับอะไร แม่กินน้ำหน่อยกินข้าวนิดหนึ่งถ้าแม่ไม่อยากกินอย่าไปฝืนมันเป็นร่างกายของเขากำลังบอกเราว่ามันถึงเวลาที่เราจะไม่ไหวแล้วนะกินเข้าไปไม่ได้ช่วยอะไรนอกเหนือจากยืดความทรมานของเราให้มันยาวขึ้นนะครับงั้นตรงนี้
ตามใจแม่ให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับยังไงผมก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้นะครับเรื่องนี้ผมรู้ว่าแน่นอนไม่มีใครอยากจะได้ยินสิ่งที่ผมพูดแต่ว่ามันเป็นความจริงซึ่งผมไม่อยากจะเก็บซ่อนไว้นะครับแล้วก็ไม่อยากจะแอบไว้สำหรับบอกคุณนะครับเพื่อไม่ตับแข็งทำไมถึงอ้วกเป็นเลือดมีทางหายไหมไม่มีทางหายครับตับแข็งเป็นแล้วเป็นเลยครับมีวิธีเดียวคือต้องเปลี่ยนตับนะครับซึ่งจะทำได้หรือเปล่ามันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่มันอ้วกเป็นเลือดเพราะว่าเส้นเลือดในหลอดอาหารเนี่ยมันโป่งพองแล้วมันก็แตกได้นะครับอันนี้มันเหมือนเป็นเส้นเลือดขอดอะที่มันอยู่ในทางเดินอาหารนี่แหละเพราะว่าความดันในตับเนี่ยมันสูงมากจนกระทั่งมันทนไปที่พวกเส้นเลือดพวกเนี้ยนะครับชีวิตความเป็นอยู่ของคนอเมริกาก็เหมือนคนไทยนั่นแหละครับมีตั้งแต่คนรวยคนชนชั้นกลางคนชนชั้นล่างนะครับมีปัญหาต่างๆที่อาจจะแตกต่างจากเมืองไทยไปบ้างแต่มันก็มีอยู่ดีนะครับ ทุกครั้งที่นอนไม่หลับจะมีเริ่มขึ้นทั้งที่ไม่ได้มีเพศสัมมีเริมขึ้นไม่ใช่มีเริ่มขึ้นมีเริมขึ้นทั้งที่ไม่มีเพศสัมพันธ์ต้องนอนพักผ่อนเพียงพอหรือเปล่าใช่ครับคือเริมเนี่ยมันอยู่กับร่างกายเราไปตลอดชีวิตไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเพศสัมพันธ์แล้วถ้ามันเป็นแล้วมันเป็นตลอดชีวิตนะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราอ่อนแอมันจะออกมานะครับดังนั้นถ้าเราอ่อนแอมันก็ออกมานะถ้ามันออกมาบ่อยจนเกินไปเช่นแบบเดือนหนึ่ง2-3ครั้งเลยเนี่ยคุณอาจจะต้องกินยากดมันไว้หน่อยนะครับคือยาพวกนี้ต้องกินไปตลอดนะครับ โกนผมไฟเด็กๆทำให้ผมขึ้นเยอะไม่จริงครับอายุ18เป็นความดันในเด็กยังหาสาเหตุไม่ได้มีอาการคล้ายคนเป็นเบาหวานแต่ตรวจเบาหวานปกติน้ำตาล92ฉี่กลางคืนบ่อย4-5รอบขึ้นไปฉี่เป็นฟองนิดหน่อยมีอัตราภาพมัวอันเนี้ยต้องไปหาคุณหมอทางด้านของต่อมไรท่อของเด็กนะเขาอาจจะพอช่วยคุณได้เพราะว่ามันต้องตรวจเยอะตรวจการนอนหลับตรวจว่าเป็นโรคไตหรือเปล่านะครับตรวจว่าเรามีเนื้องอกที่ต่อมหมวกไตบางอย่างหรือเปล่าที่ทำให้เป็นแบบนั้นนะครับ พวกเนี้ยต้องไปหาเลยนะครับแล้วมันมีการตรวจที่ยุ่งยากพอสมควรขอบคุณคุณกสิรินะครับที่สนับสนุนมานะครับถ้ามีไข้เรื้อรังประมาณ2เดือนไอเสมหะเล็กน้อยประมาณ1เดือนทานได้น้อยน้ำหนักลดผลปอดไม่พบเชื้อวัณโรคมีโอกาสเป็นโรคอื่นๆได้ไหมครับมีครับมะเร็งครับแล้วก็วัณโรคบริเวณอื่นที่ไม่ใช่ที่ปอดนะครับต้องไปหาด้วยน้ำมันสนฮิโนกิในห้องนอนใช้ได้ทุกวันหรือเปล่าใช้ได้ครับ BBC ปล่อยสารคดี Burning Sun ในสารคดีมีพูดถึงยา GHB ยาชนิดนี้เป็นยากลุ่มไหนคนทานเข้าไปเป็นมันก็เหมือนเป็นยานอนหลับไม่มีแอนติโดตครับเราต้องปล่อยไปเลยนะครับอืมกินวิตามิน1กรัมหรือเกินกว่านั้นนิดหน่อยอันตรายหรือเปล่าครับก็คือขึ้นอยู่กับว่ากินอะไรเข้าไปนะครับเราก็ไม่ควรจะไปกินเกินสิครับนะถ้าเรารู้ว่ามันมีปัญหาเราก็กินให้มันพอประมาณดีกว่า วันก่อนได้ยินว่าอ่านแต่ไม่ได้ยินคำตอบเพราะว่าวันนั้นไม่ได้ถามไงครับ BP ชั้นหัวต่ำน้ำในท่อสามารถย้อนได้หรือเปล่ามักจะไม่ได้ครับตื่นมาแล้วมึนๆตื้อๆช่วงระหว่างวันไม่มีเรี่ยวแรงเกิดจากอะไรครับอาจจะมีการหยุดหายใจในขณะหลับต้องไปตรวจการนอนหลับดูนะครับ Aspirin 81มีผลทำให้เกาต์กำเริบหนักไม่มีครับน้ำมันสนฮิโนกิแพงใช้สนซีได้หรือสนไพรแทนได้ไหมครับก็แล้วแต่ครับแต่มันมีแค่น้ำมันสนฮิโนกิเท่านั้นที่มีงานวิจัยครับตัวอื่นไม่มีงานวิจัยดังนั้นผมก็ไม่สามารถตอบได้ว่ามันจะได้ผลเหมือนกันหรือเปล่านะครับ SLA กินยาตลอดเบื่อมากทั้งที่อาการไม่ค่อยมีถ้าเมื่อไหร่หยุดแล้วอาการมันจะมีทันทีครับอย่าเพิ่งหยุดนะครับหลังจัดฟันเสร็จต้องใส่ retainer ตลอดชีวิตเลยเหรอครับก็ถ้าอยากให้ฟันมันตรงอยู่ตลอดเวลาก็ต้องครับนั่งทำอะไรสักพักพอลุกขึ้นมาหน้ามืดเกิดจากอะไรส่วนใหญ่ก็พวกนี้ก็ไม่ค่อยออกกำลังกายไม่ออกกำลังกายทานอาหารไม่พอน้ำหนักไม่ผอมไปก็อ้วนไปนะครับเอ่อมีการหยุดหายใจในขณะหลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกเนี้ยจะมี ผมทานฟาสต์ฟูดบ่อยหรือเปล่าก็ไม่บ่อยขนาดนั้นนะครับอืการปลูกถ่ายปอดระหว่างเปลี่ยนปอดเก่าออกแล้วใส่ปอดใหม่คนไข้หายใจเองยังไงก็หายใจด้วยปอดอีกข้างหนึ่งที่มันก็ยังอยู่ข้างในอะหรือไม่ก็ต้องใช้เครื่องปอดหัวใจเทียมในการช่วยในตอนนั้นนะครับแขนขามีจุดเล็กๆสีแดงเท่าปลายเข็มขึ้นมา2จุดแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรครับอืม
สายตาสั้นเอียงแล้วไม่ใส่แว่นนานๆไปมีผลต่อระบบประสาทหรือเปล่าไม่มีครับแต่ว่ามันจะทำให้สายตาเราอะเสียมากขึ้นยิ่งเพ่งใหญ่เลยนะครับย่าเป็นมะเร็งปอดระยะลุกลามต้องใช้ยาพุ่งเป้าวันนี้ท้องเสียมีโอกาสหายหรือเปล่าท้องเสียอาจจะมีโอกาสหายแต่ไอ้มะเร็งปอดระยะลุกลามเนี่ยไม่หายนะครับวัคซีน HPV ควรฉีดไหมควรครับผมเคยทำคลิปไปแล้วให้ลองย้อนไปฟังดูนะครับสะอึกแรงมากเป็นประมาณ1นาทีก็ดีขึ้นสัปดาห์ละครั้งควรไปหาหมอหรือเปล่าหาว่าในเว็บบอกว่าปกติบางอันก็เกิดจากเนื้องอกในคอส่วนใหญ่พวกเนี้ยเกิดจากกรดไหลย้อนเสียมากกว่านะครับที่เป็นนะ แต่โดยทั่วไปถ้าสะอึกอย่างเดียวเราไปหาหมอเขาก็ไม่ได้ตรวจอะไรให้หรอกครับยกเว้นว่าเรามีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยอันเนี้ยถึงจะตรวจนะครับเรื่องสะอึกผมเคยทำคลิปไปแล้วเหมือนกันนะครับลองย้อนไปฟังดูว่ามันเกิดจากเหตุผลอะไรได้บ้างแล้วมีวิธีในการแก้ไขยังไงนะครับแฟนนอนแล้วรู้สึกว่ามีน้ำไหลขึ้นสมองพอลุกออกมามีน้ำไหลออกทางจมูกเลยกลัวการนอนควรหาหมอทางไหนไปหาหมอหูคอจมูกให้เขาส่องดูก่อนเลยครับ มีการนอนแล้วตัวลอยขึ้นๆลงๆวูบๆเหมือนขึ้นลิฟต์สังเกตเป็นเฉพาะตอนนอนมีคนบอกว่าน้าน่าจะชั้นหูเคลื่อนแต่สรุปไม่ได้เป็นเพราะอะไรไม่ได้เปลี่ยนท่าแล้วนอนหงายเป็นเฉยๆแต่เป็นความดันอย่างที่เขาพูดอะถูกแล้วครับเป็นเรื่องของน้ำในหูเรื่องของหินปูนในหูมันเคลื่อนนะครับหรือมิฉะนั้นเราก็ต้องไปมีการกระทำอะไรระหว่างวันที่เราขึ้นๆลงๆอยู่เรื่อยๆเช่นเราไปนั่งอยู่บนเรือทำงานบนเรือนานๆแล้วกลับมานอนเนี่ยมันจะมีความรู้สึกอย่างนั้นน่ะตลอดเวลาที่เรานอนนะครับ ค่าน้ำตาลในเลือดมีค่ากลางๆไหมครับค่าต่ำยังดีไม่ต่ำไม่ดีครับ98เนี่ยโอเคอยู่นะครับเมื่อไหร่ที่มันเกิน100ขึ้นไปอะเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับเป็นคนขาโก่งชอบเดินป่าปีนเขาหลังๆมีปัญหาเสียวเข่าเวลาเดินไปนานๆควรลดหรือเปล่าควรสร้างกล้ามเนื้อขาให้แข็งแรงมากๆนะครับมันอาจจะช่วยเราได้นะครับเราอาจจะต้องใส่ที่พยุงเข่าด้วยถ้ามันเป็นบ่อยนะครับ เป็นซึมเศร้าทานอาหารน้อยลงมา3เดือนจนน้ำตาล A1C ลดเหลือ5.5หมอยังให้กิน Metformin ต่อเหมือนเดิมทำไมหมอยังไม่ลดยาครับต้องไปถามหมอเขาสิครับถามผมจะตอบได้ยังไงนะเราไม่ได้รักษากันนี่ครับใช่ไหมปวดท้องน้อยต่อมลูกหมากโตแก้ยังไงไปฟังคลิปเรื่องต่อมลูกหมากโตผมครับมีวิธีแก้อยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับสมัยพ่อนอนไอซียูก็โดน A-bomb หมอที่ดูแลก็ให้ย้ายออกมาข้างนอกนะแจ้งให้ญาติอยู่เป็นกำลังใจหลังถอดท่อช่วยหายใจครึ่งเดือนท่านก็ไปอย่างสงบก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ตัดงอกหน่อยได้ไหมครับได้แค่บางกรณีถ้าตับมันยังดีอยู่แต่ถ้าตับแข็งไปแล้วงอกใหม่ไม่ได้ครับไมเกรนไม่มีวันหายใช่หรือเปล่าไม่ใช่ครับนิ่วในต่อมน้ำลายอาการเป็นอย่างไรมีอาการรักษาเองได้หรือเปล่ามันก็จะมีอาการบวมและปวดบริเวณต่อมน้ำลายที่เป็นนะครับเราก็ต้องไปหาหมอรักษาเองมันไม่ค่อยได้นะครับ Beta-glucan ทานได้หรือเปล่าตอนทำคีโมทานได้ครับแต่มันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับลงสนามบินผู้ป่วยมะเร็งไม่ได้ขึ้นรถบัสไปเทอร์มินัลมาด้วยกันต้องรอรถตู้พิเศษแยกไปอีกคันหนึ่งเพราะอะไรเอ่อ ผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเขาอะจองรถพิเศษมากกว่าไม่ใช่ว่าอยู่ๆคนเขาจะมารับนะครับคนเขาไม่มารับมะเร็งเป็นพิเศษหรอกนะยกเว้นว่าเราเป็น VIP มีคนจ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้ลดพิเศษเพราะว่าเขาอาจจะต้องการไม่ให้อยู่ปะปนกับคนอื่นจะได้ไม่ติดเชื้อจากคนอื่นนะครับหลานสาวเป็นผื่นที่แก้มอันนี้ต้องพาไปหาหมอนะครับผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไรนะเพราะผื่นพวกนี้ต้องให้หมอเด็กเขาดูนะครับ ยานอนหลับทานมา10ปีทาน1.5มีผลเสียไหมครับมีครับมันทำให้สมองเสื่อมนะครับทุกวันนี้ใส่ Retainer หรือเปล่าไม่ใส่ครับขอบคุณคุณโฮชิกับพี่แอ๋วนะครับที่สนับสนุนมานะครับสมุนไพรอะไรกับยาดีกว่ากันครับยาจะดีกว่าครับเพราะว่าสมุนไพรในงานวิจัยมันไม่ค่อยมีดังนั้นเนี่ยเราบอกไม่ได้ว่ามันต้องกินปริมาณเท่าไรแค่ไหนมันถึงจะหายแล้วมันจะหายจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับไข่แดงไม่สุดมีโอกาสผลเสียต่อร่างกายไหมครับมีครับในนั้นมันจะมีเชื้อ Salmonella อะไรพวกนั้นอยู่นะก็มีโอกาสติดได้นะครับ อืมโปรตีนกินตาม Lean Body Mass หรือน้ำหนักตัว Lean Body Mass ครับเคยมีผมบางเส้นหยิกผิดปกติไหมครับก็อาจจะมีได้ครับเกิดจากอะไรต้องลองถามหมอแตงโมดูนะครับผมก็ไม่แน่ใจเปิดรับ Member ในยูทูบหรือเปล่าเปิดรับอยู่ครับน้องชายมีน้ำหนักเยอะคอดำมากอย่าเศร้าให้แช่ไหนลดปัญหาคอดำมากครับลดน้ำหนักลงมาครับมันจะหายดำเองนะครับเป็นไทรอยด์
เคยกลืนรังสีมาแล้วย้ายที่อยู่เลยไม่ได้กินยามีอาการน้ำหนักขึ้นเยอะผิดปกติบวมง่วงเลยไปหาหมอให้ยาฮอร์โมนตัวที่เคยกินมารู้สึกเคืองที่คอแบบมีโอกาสคอตกอีกหรือเปล่าครับไม่น่ามีแล้วครับยากดเริมคือยาอะไรวิตามินช่วยอะไรไม่ได้เลยครับยากดเริมก็คือValaciclovir หรือไม่ก็ Acyclovir มีอยู่2ตัวนะครับแต่ไม่แน่ใจเมืองไทยมีอีกตัวหนึ่งคือ Famciclovir หรือเปล่านะครับลองไปหาหมอที่โรงพยาบาลเขาก็จะบอกเราได้นะครับ บอมติดต่อได้ทางไหนบ้างคอนแทกต์นะครับไปแตะไปแตะโดนมันแล้วก็มาจับนะครับเนี่ยติดเลยมีเสมหะตลอดเวลาให้ย้อนกลับไปฟังคลิปเรื่องเสมหะที่ผมเคยทำไปเมื่อ3ปีที่แล้วนะครับมีวิธีการบอกไว้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรยังไงนะครับตรวจสุขภาพประจำปีมีพังผืดที่ปอดนิดหน่อยแต่ไม่ขยายวิ่งกัน30สัปดาห์ละ3-4วันสามารถทำให้พังผืดหายได้หรือเปล่าครับพังผืดจะไม่หายครับมันเป็นแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นแหละครับมีโอกาสลุกลามไหมครับมีครับขึ้นอยู่กับว่าชนิดของพังผืดหน้าตามันเป็นยังไงต้องถามคุณหมอที่เขาตรวจว่าสงสัยว่าเป็นพังผืดแบบไหนนะครับเพราะแต่ละแบบมันไม่เหมือนกันเลยนะครับ เป็นภูมิแพ้คันจมูกมีน้ำมูกควรรักษาอย่างไรให้อาการเบาลงหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้นะครับในห้องก็ต้องทำความสะอาดให้ดีของทุกอย่างเก็บไว้ในตู้อย่าให้มีพรมผ้าม่านหรือผ้าอะไรที่มันจะทำให้มีการดูดฝุ่นอย่าให้มีพัดลมหรือหน้าต่างหรือแอร์เป่ามาโดนหน้าเวลากลางคืนแล้วก็ต้องทำความสะอาดพัดลมแอร์หน้าต่างให้หมดทุกอย่างถ้ามีสัตว์เลี้ยงเอาไว้นอกบ้านถ้าแพ้แมวช่วยไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันจะแพ้ตลอดไปนะครับ นอกเหนือจากนั้นส่วนล้างจมูกใช้ยาแก้แพ้ยาแก้แพ้ตัวไหนที่มันดียังไงอะไรบ้างไปฟังคลิปเรื่องภูมิแพ้ที่ผมเคยทำไปแล้วครับบอกไว้หมดแล้วค่าน้ำตาลสะสมเท่าไรถึงจะเป็นเบาหวานก็6.5ขึ้นไปนะครับกินยาลดความเครียดก่อนนอนมีอาการกระตุกร้าวใจวิวๆเกิดจากอะไรเกิดจากความเครียดนี่แหละครับไม่น่าจะใช่จากยานะครับเวียนหัวคลงเคลงเกิดจากอะไรเป็นความดันสูงหามา100รอบแล้วไม่หายส่วนใหญ่แล้วมักจะเกิดจากการที่เราไม่ออกกำลังกายเลยนะครับ ที่ผมเจอมานะที่เมืองไทยเนี่ยเหมือนกันเกือบจะทุกเคสเลยที่ตรวจจริงๆก็คือเอ่อไม่หายหาหมอกี่คนก็ไม่หายเวียนหัวหน้ามืดนะครับคลื่นไส้นะครับลุกแล้วก็รู้สึกวูบๆลอยๆแล้วตรวจอะไรก็ไม่เจอพวกเนี้ยสาเหตุมันมีอย่างเดียวเลยไม่ออกกำลังกายกินข้าวไม่เพียงพอกินน้ำไม่เพียงพอแล้วก็ไม่พักผ่อนมีแค่นี้เลยแต่พอบอกให้ไปแก้ตรงนี้โดยไม่ต้องเอายาไปกินนะ โวยวายใหญ่เลยหมอไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยมาทำไมไม่ฉีดวิตามินทำไมไม่ให้น้ำเกลือฉันให้แล้วสดชื่นดีแล้วมันรู้สึกดีขึ้นตามสบายครับถ้าอยากจะแก้งั้นผมก็บอกว่าโอเคงั้นเอาไปเราฉีดวิตามินบีให้แล้วก็ให้น้ำเกลือแล้วกันส่วนคุณจะหายหรือเปล่าเนี่ยบอกได้เลยครับไม่หายเพราะว่ามันต้องไปแก้ไขเรื่องพวกนั้นก่อนถึงจะดีขึ้นนะครับอืมค่าตับสูงแต่ว่าไปตรวจแล้วไม่ได้เป็นมะเร็งตับวันนี้ติดตามได้ยามากินบำรุงน้ำหนักปกติสุขภาพดีวิ่งได้จากสาเหตุอะไรได้บ้างตอบไม่ได้เหมือนกันครับ ตอบไม่ได้เลยต้องไปถามคุณหมอที่เขารักษานะเพราะบางทีมันก็เป็นโรคอื่นเช่น Alpha-1 Antitrypsin Deficiency เป็นปัญหาอยู่ที่ทองแดงเป็น Wilson disease บางคนก็จะเป็นอย่างนั้นได้เป็น Occult infection จากไวรัสอื่นๆเช่น CMV EBV นะครับก็ได้นะครับไวรัสตับอักเสบตัวอื่นเช่น TT ไวรัส Sen ไวรัสนะครับ Hepatitis C ในบางกรณีก็ได้นะครับหรือบางกรณีถ้าหาอะไรไม่เจอแล้วค่ามันสูงอยู่เรื่อยๆ ก็ต้องไปเอาชิ้นเนื้อตับมาตรวจดูนะครับบางคนก็เป็นโรคภูมิต่อต้านตัวเองที่ต่อต้านตับนะครับก็ต้องไปดูดไปตรวจดูค่า anti-SM antibody นะครับตัวอื่นๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะก็มีหลากหลายอย่างนะครับโรคหัวใจทั้งลิ้นหัวใจขาดหือโรคหัวใจทั้งลิ้นรั่วคืออะไรอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันโรคหัวใจทั้งลิ้นหัวใจหรือขาดเลือดมีเคสที่ตรวจไม่เจอไหมครับไม่มีครับมาเจอตอนอาการแย่แล้ว มาเจอเราอาการแย่แล้วส่วนใหญ่อะเขาจะเป็นของเขามาตั้งแต่ตอนแรกนั่นแหละเรามาเจอนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วที่ตรวจไม่เจอเนี่ยก็มีเหมือนกันนะก็คือไม่ได้ไปตรวจนั่นแหละหรือไปตรวจตอนที่มันไม่มีอาการมันก็จะไม่เจออะไรนะครับจมูกรับกลิ่นไม่ค่อยได้เลยบางคนก็เป็นภูมิแพ้หรือว่าไปดมกลิ่นอะไรที่มันฉุนๆมาก่อนแล้วก็จะเป็นอย่างงั้นก็ต้องหลีกเลี่ยงนะครับแล้วก็หัดดมกลิ่นอ่อนๆบ่อยๆก็จะดีนะครับโรค overactive bladder สามารถตรวจได้ด้วยการตรวจปัสสาวะหรือเปล่าไม่ได้ครับ การดื่มแอลกอฮอล์จะกระตุ้นทำให้การปวดไมเกรนเกิดขึ้นมากขึ้นได้หรือเปล่าได้ครับล้วงจมูกแล้วมันเจอติ่งเนื้อดันได้มันคือก้อนอะไรครับมันก็อาจจะเป็นติ่งเนื้อปกติหรือติ่งเนื้อผิดปกติได้ทั้งคู่เลยนะครับ
คนเรามันจะมีติ่งเนื้อที่อยู่ด้านหน้าเราจะเรียกว่า turbinate ซึ่งพวกนี้เจอได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าลึกเข้าไปข้างในมันอาจจะมีเนื้องอกออกมาซึ่งถ้าไม่แน่ใจก็ไปให้หมอหูคอจมูกเขาส่องเข้าไปดูนะครับฉีดยาป้องกันกระดูกพรุนมา4 ปีอ่าจะหยุดฉีดได้เลยไหมครับไม่ได้ครับยาพวกนี้ถ้าฉีดแล้วต้องฉีดตลอดไปเรื่อยๆนะครับเมื่อไหร่ที่เราหยุดเดี๋ยวกระดูกมันก็พรุนใหม่เหมือนเดิมนะครับ อเมริกามีแพทย์ทางเลือกเหมือนไทยไหมครับมีครับแต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไรเหมือนไทยก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมักจะแบบคือแพทย์ทางเลือกไทยจริงๆเนี่ยบางคนดีจริงๆแต่บางคนแต่หลายครั้งแล้วมันมั่วมากจริงๆนะครับมั่วจนกระทั่งที่คิดว่าแบบถ้าขืนทำอย่างเงี้ยต่อไปคนไข้ก็อันตรายแล้วดันไปหลงเชื่อมันก็เลยทำให้คนไข้ไม่ดีขึ้นบางทีขาดโอกาสในการรักษาพอมาหาหมอแผนปัจจุบันก็มันเลยช่วงที่สามารถรักษาไปได้แล้วนะครับก็เนี่ยมันจะมีอย่างงี้อยู่นะครับ แสงจากหลอดไฟหน้าจอคอมทับ40ก่อนไหมครับมีผลนะครับขอบคุณคุณกมลพานะครับที่สนับสนุนมานะครับเป็น DVT-PE เกิดจาก Protein S deficiency โรคนี้เป็นพันธุกรรมหรือเปล่าครับเป็นได้ครับแต่มันไม่จำเป็นต้องเป็นในพ่อแม่นะเป็นในตัวเราเองอย่างเดียวก็ได้นะครับอายุ18ควรนอนกี่โมงตื่นกี่โมงทำยังไงก็ได้ครับให้นอนประมาณสัก7ชั่วโมงแล้วก็เป็นเวลาเดิมทุกวันนะครับอยากจะนอนตี1ก็ได้แต่ต้องนอนตี1ทุกวันแล้วก็ตื่น8โมงทุกวันจะได้7ชั่วโมงนะครับ พ่อเป็นไวรัสบีเรื้อรังมา30ปีแล้วตับแข็งเป็นพังผืดระยะที่2ไวรัส2005ควรทานยาหรือเปล่าล่าสุดเพราะว่ามี GFR ต่ำ60อันนี้ต้องถามคุณหมอนะว่าเขาสงสัยว่ามันจำเป็นจะต้องทานยาหรือเปล่าแล้วเช่นแบบ e antigen positive หรือเปล่าในกรณีนี้นะครับลองไปฟังคลิปเรื่อง Hepatitis B ที่ผมเคยทำไว้สอนนักศึกษาแพทย์ก็ได้นะครับในนั้นก็จะบอกไว้แล้วว่า criteria อะไรในการที่เราใช้ว่าจะเลือกใช้ยาแต่โดยทั่วไปผมจะบอกงี้ถ้าคุณพ่อเขาตรวจติดตามกับหมออยู่แล้ว หมอนั่นแหละเขาจะเป็นคนบอกว่าควรจะกินหรือไม่ควรกินยาครับถ้าหมอเขาไม่พูดอะไรก็แปลว่ายังไม่ควรกินยาถ้าหมอเขาบอกกินยาได้แล้วหรือถ้าหมอเขาบอกว่าเลือกเอานะจะกินหรือไม่กินนะครับถ้าแบบนั้นเราก็อาจจะกินก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเรามีแนวโน้มว่าอยากจะกินอยู่แล้วเราก็กินนะปัญหามันอยู่ตรงนี้ที่เราไม่เริ่มยาก่อนในตอนแรกเนี่ยเพราะว่ายาไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยมันไม่มีตัวไหนที่มีประสิทธิภาพสูงมันไม่มีตัวไหนที่ทำให้เชื้อมันหายไปจากร่างกายได้ ถ้าจะกินแล้วมันต้องกินไปตลอดชีวิตส่วนมากมันไม่มีการกินแล้วมันหยุดได้แล้วยาไวรัสตับอักเสบบีแพงทุกตัวนะครับนั้นถ้าถามผมด้วยข้อมูลแบบนี้ผมก็ต้องถามว่าคุณรวยหรือเปล่าคุณมีเงินที่สามารถจ่ายได้ตลอดชีวิตหรือเปล่าถ้ามีคุณกินทันทีเลยนะครับถ้าให้ผมแนะนำยาให้กินตัวที่ชื่อว่า Entecavir นะครับอืม ก็กินไปแล้วกันนะครับลองไปดูแล้วยาพวกนี้ชื่อแปลกๆพวกเนี้ยนะครับ Tenofovir Entecavir นะครับหรือตัวอื่นๆลองไปฟังคลิปเรื่อง Hepatitis B ที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับบอกไว้ในนั้นอยู่แล้วนะเคสคุณแม่อยู่ในไอซียูโรคหนังแข็งไปทำแม่เริ่มดำกำลังจะเน่าไม่แน่ใจว่าเพราะความดันหรือยาความดันหรือเท้าเริ่มเน่ารักษาได้รักษาไม่ได้ครับอันนั้นเป็นเพราะว่ายาเพิ่มความดันโลหิตที่เราต้องใช้แล้วคนที่เป็นโรคหนังแข็งเนี่ย ปลายมือปลายเท้าเขาเส้นเลือดจะไม่ดีอยู่แล้วได้ยาเพิ่มความดันโลหิตเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นเลยดำและอันเนี้ยรักษาไม่ได้สุดท้ายถ้ามันดำเนี่ยมันจะถ้ารอดชีวิตมาได้นะมันจะหลุดออกมาทั้งนิ้วเลยนะครับลิ้นรู้สึกแสบเลี่ยนผิวเป็นมา2-3ปีไม่หายนี่ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นถ้ามันแสบนะไปฟังคลิปที่ผมเคยทำไปเรื่องโรคปากไหม้นะครับ burning mouth syndrome นะครับมีวิธีในการรักษาบางอย่างที่ต้องใช้นะครับ พูดอยู่ในนั้นแล้วลองไปย้อนไปดูลองไปหาหมอฟันก็ได้อันนั้นก็จะช่วยได้นะครับลองโควิดค่อนข้างเหนื่อยๆง่ายมากหายใจไม่สุดจะหายใจปกติได้หรือเปล่าออกกำลังกายก่อนเลยครับมันจะกลับมาเป็นปกติได้นะครับผมร่วงจากโควิดแก้ไขยังไงได้บ้างรอเวลาเท่านั้นเลยครับมันทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้นะถ้าอยากจะกินอาหารเสริมอะไรสักอย่างเข้าไปก็ต้องไปดูว่าธาตุเหล็กเราเกินไหมถ้าธาตุเหล็กเราขาดเรากินเข้าไปอาจจะช่วยได้นะครับกินไบโอตินอาจจะพอช่วยได้กินซิงก์พอช่วยได้ก็กินพวกนั้นเข้าไปแล้วกันนะครับ LDL สูงมาตลอดนะครับแบบนี้ต้องกินยาหรือเปล่าพ่อเป็น stroke ถ้าสูงมาตลอดแนะนำว่าควรจะต้องกินนะครับหมายความว่าเราต้องพยายามลดมาแล้วนะถ้าเราพยายามลดแล้วมันไม่ลงก็ควรกินคิดยังไงกับภูมิคุ้มกันบำบัดอยากให้ราคาถูกลงจังเลยเผื่อชีวิตผู้ป่วยต้องโดนคิดว่ามันคงไม่มีทางถูกลงง่ายๆหรอกครับเพราะว่าการผลิตมันยากนะครับเมื่อไหร่ที่การผลิตมันยากแล้วกำไรสูงเนี่ยเขาก็ยังจะต้องเอากำไรอยู่นะครับก็ต้องรอจนกระทั่ง
ประเทศไทยอะสามารถมีเทคโนโลยีแบบนั้นได้มันถึงอาจจะราคาถูกลงบ้างนะครับที่ปรึกษาความดันในเด็กที่บอกว่าจะให้ตรวจเนื้องอกต่อมหมวกไตมันอันตรายมากไหมครับถ้าไม่ตรวจแล้วไม่รักษาอันตรายกว่าครับ DVT มีวิธีการรักษาออกกำลังกายอย่างไรบ้าง DVT ก็ต้องกินน้ำให้เพียงพอกินยาต้านริ่มเลือดอย่างที่หมอเขาแนะนำนะครับแล้วถ้าเป็น Protein S deficiency ต้องกินยาไปตลอดคุณหยุดไม่ได้นะแล้วก็ออกกำลังกายทั่วๆไปเนี่ยแหละออกกำลังกายแบบแอโรบิกวิ่งว่ายน้ำเล่นเวตได้หมดทุกอย่างนะครับเป็นงูสวัสด์3อาทิตย์ยังไม่หายทำยังไงดีครับไปรักษาสิครับอันนี้ต้องกินยาต้านงูสวัสด์นะแต่บอกไว้ก่อนกินยาต้านงูสวัสด์ตัวงูสวัสด์มันหายไปแล้วก็จริงแต่บางคนยังปวดได้อีกเป็นปีเลยนะปวดได้อีกเป็นปีหรือเจ็บเป็นปีแสบเป็นปีอันนี้ปกติไม่ได้แปลว่างูสวัสด์มันไม่หายนะแต่มันเป็นผลข้างเคียงของงูสวัสด์ซึ่งตรงนั้นน่ะต้องไปกินยากดประสาทเยอะแยะไปหมดหรือบางทีการไปฉีดวัคซีนงูสวัสด์เนี่ยช่วยลดอาการได้นะครับ อนาคต Stem Cell จะมีบทบาทสำคัญมากไหมครับก็อาจจะมีนะครับแต่ตอนเนี้ยที่เขาใช้กัน Stem Cell ฉีดโน่นฉีดนี่เนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไรนะครับมันดีกรณีเดียวก็คือการปลูกถ่าย Stem Cell สำหรับรักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดบางชนิดนะครับแล้วก็โรคภูมิคุ้มกันบางอย่างนะครับแต่ว่าไอ้ที่ฉีดเพื่อให้ชะลอวัยฉีดเพื่อให้ข้อหายเสื่อมอะไรพวกเนี้ยอันนั้นยังไม่ดีนะครับ แผลผู้พองเป็นตุ่มน้ำควรเจาะออกหรือไปรักษายังไง ถ้าเจาะออกต้องแน่ใจว่าเข็มที่เราใช้เนี่ยเป็นเข็มที่ sterile นะครับแล้วไม่ติดเชื้อนะสามารถทำได้แต่โดยทั่วไปก็ไม่แนะนำให้ไปเจาะเองนะครับอเมริกามีวันหยุดทางศาสนาก็มีครับมะเร็งเต้านมพัฒนาจาก3ไป4ใช้เวลานานไหมครับอันนี้ตอบไม่ได้ครับแล้วแต่คนนะครับเนื้องอกต่อมหมวกไตแต่หมอเคยให้ฉีดสี CT scan ตรวจหาเส้นเลือดการตรวจสีสามารถเจอเนื้องอกได้หรือเปล่าหรือไม่เกี่ยวข้องกันเป็นตอนนี้ผลปกติ ก็สามารถหาเส้นเลือดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าฉีดเข้าไปแล้วก็ไม่เจอ แล้วตรวจฮอร์โมนมันผิดปกติจริงๆ ก็อาจจะต้องทำ adrenal vein sampling ก็คือใส่สายส่วนเข้าไปในหลอดเลือดดำของต่อมหมวกไตแล้วไปวัดฮอร์โมนดูนะว่าเป็นที่ข้างไหนนะครับ พี่ที่ทำงานเป็นคนอ้วนมีวันหนึ่งเริ่มออกกำลังกายเดินเร็วมากออกกำลังกายเยอะเลยทั้งวันเลอมากครึ่งปียังไม่หายไม่เกี่ยวกับการกินไม่เกี่ยวข้องทำยังไงดีทำอะไรไม่ได้ครับต้องทดลองดูนะครับ แล้วพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นกรดไหลย้อนนั่นแหละมันถึงมีอาการอย่างนั้นขึ้นมาก็ต้องไปแก้ไขด้วยการแก้ไขกรดไหลย้อนเหมือนที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับอืมผู้ใหญ่หายไปจาก LINE ตายไปแล้วนะครับเหมือนที่ผมเคยสัมภาษณ์ป้าแต๋วอะในหลานม่าเลยนะที่เขาบอกว่าคนอายุเยอะเนี่ยชอบส่งสวัสดีวันจันทร์ไปเรื่อยๆนะเขาบอกว่าอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าเขาอะยังมีตัวตนอยู่ถ้าวันหนึ่งเขาหายไปเนี่ยก็แปลว่าเขาน่าจะไปแล้วก็เหมือนกรณีนี้เปี๊ยบเลยนะครับ ปวดตรงกลางและที่หูสามารถลามไปท้ายทอยไม่รู้จะหาหมออะไรดีครับอ่าหาหมอหูคอจมูกได้ครับอันนี้น่าจะเป็นโรค TMJ นะมันเป็นกระดูกตรงเนี้ยข้อต่อตรงกรามตรงเนี้ยมันอักเสบเรื่อยๆแล้วต้องไปหาหมอพวกนั้นนะครับผมนอนดึกหรือเปล่าเห็นใต้ตาคล้ำนิดหนึ่งผมว่าคุณน่าจะตาถั่วแล้วมั้งตาผมก็ไม่ได้คล้ำหรอกครับนะครับอีกอย่างหนึ่งการที่เรามาบอกเรื่องลักษณะรูปลักษณ์ของคนอื่นเนี่ยมันไม่ควรจะบอกนะบอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้าเป็นฝรั่งนี่สงสัยโดนต่อยแล้วโชคดีเป็นคนไทยอาจจะยังไม่โดน NAD เพื่อฟื้นฟูร่างกายต่อเนื่องจะมีผลทำให้ร่างกายไม่สร้าง NAD หรือเปล่าไม่ครับแหล่งข้อมูลที่อัปเดตเกี่ยวกับยาหรืองานวิจัยในการรักษามะเร็งต้องถามหมอมะเร็งเลยนะครับNCCN ก็อาจจะเป็นแหล่งหนึ่งนะครับ PubMed ก็ต้องไปนั่งค้นนะครับแล้วก็ต้องไปดูตามของอ่าเขาเรียกอะไรอะพวกการประชุมของมะเร็งต่างๆพวกนั้นจะต้องไปหานะครับ ความรู้สึก150 170กินยาทุกวันมีโอกาสเลิกกินยาไหมไม่มีครับมันต้องเอาให้ปกตินะครับต้องให้ต่ำกว่าปกติถึงจะมีโอกาสที่จะหยุดและเลิกได้แต่ถ้ามันยังสูงอย่างงี้อยู่ตลอดบอกเลยครับว่าไม่มีทางนะครับอย่าลืมไปตรวจการนอนหลับด้วยนะบางคนมีหยุดหายใจในขณะหลับก็จะมีความดันที่มันไม่ยอมลงสักทีนะครับแล้วก็ถ้าอ้วนอันนี้ก็มีปัญหาแน่นอนกินเค็มอันนี้มีปัญหาแน่นอนกินเค็มเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ใช่ความเคยชินนะบางคนกินแล้วก็รู้สึกมันไม่เห็นเค็มแต่เอาไปให้คนอื่นกินมันเค็มนี่หว่านะครับเราจะรู้ได้ไงว่าเราไม่กินเค็มก็คือเราต้องทำอาหารด้วยตัวเองแล้วเราก็ไม่ต้องไปปรุงอะไรมันนะครับนั่นน่ะคือไม่เค็มของจริงนะครับ
ผมนับถือศาสนาพุทธครับมีติ่ง Residual ออกมาแต่การขับถ่ายไม่มีเลือดยังรู้สึกปกติจำเป็นต้องผ่าหรือเปล่าก็อาจจะไม่ต้องผ่าก็ได้ครับแต่ถ้ามันเยอะแล้วมันเจ็บก็ต้องผ่านะครับกินอยู่ๆวิตามินไม่ทำให้เกิดการดื้อไม่มีครับไม่ดื้อย้อนไป15ปีกว่า Stem Cell คือความหวังในการปลูกสาย Stem Cell เพื่อรักษาเซลล์ใหม่จากวันนั้นถึงวันนี้ Stem Cell อวัยวะไหนที่ได้ผลดีบ้างครับอย่างที่เมื่อกี้ตอบไปแล้วครับเรื่องของมะเร็งเม็ดเลือดบางอย่างแล้วก็ไขกระดูกฝ่อพวกเนี้ยพอช่วยได้นะครับ วิธีป้องกันผมร่วงตอนแก่ไหมครับขึ้นอยู่กับผมร่วงที่คุณเป็นคืออะไรถ้าไม่เป็นจากพันธุกรรมฮอร์โมนพวกเนี้ยมีครับและผมเคยเล่าไปแล้วว่าทำยังไงให้ไปฟังคลิปเรื่องผมร่วงในนั้นดูนะครับมีฝ้าที่ปอดซ้ายและขวาเข้าโรงพยาบาลด้วยภาวะปอดแตกด้านขวาพบเชื้อราให้ยาครบแล้วมีน้ำในปอดไม่หยุดปอดแฟบล่าสุดใช้เครื่องช่วยหายใจกล่องข้องตัวเหลืองเคยผ่าตัดมะเร็งลิ้นเป็นอะไรได้บ้างครับตอบไม่ได้เลยครับเยอะมากขนาดนี้ต้องไปถามคุณหมอที่เขารักษาเลยนะครับคือมันดูเคสมันน่าจะวุ่นวายพอสมควรน่ะอาจจะเป็นอะไรสักอย่างแล้วมีผลแทรกซ้อนอย่างเงี้ย ดังนั้นต้องถามหมอนะเวลาเจอเคสยากๆอย่างเงี้ยเราอย่ามาถามคนอื่นเพราะว่ามันไม่มีทางที่ผมจะรู้ข้อมูลทั้งหมดแล้วตอบได้ถูกต้องนะต้องไปถามคุณหมอที่เขารักษานี่แหละนะครับร่างกายเราดื้อยาที่กินได้หรือเปล่าถ้าเป็นยาฆ่าเชื้อได้นะครับถ้าเป็นยาธรรมดามักจะไม่ดื้อฉีดฮอร์โมนเนื่องจากตัดมดลูกเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ตอนนี้กลับมาเป็นมะเร็งเต้านมซ้ำที่2ฮอร์โมนที่ได้รับเป็นตัวกระตุ้นหรือเปล่าต้องไปถามคุณหมอที่เขาฉีดดูครับแต่มักจะไม่หรอกนะครับ ถ้าเราไม่ไปฉีดมันอีกนะก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนื้องอกต่อมลูกตา Pheochromocytoma เพิ่งไปอ่านมาความดันมันไม่ได้สูงตลอดเวลาทุกคนเหรอครับไม่ได้สูงตลอดเวลาครับเผลอกิน CBS เข้าไปเพราะไม่รู้ว่าเป็นอะไรไหมครับน่าจะเป็น CDS มั้งก็ถ้ากินเข้าไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วครับต่อไปนี้เราเอามันไปล้างห้องน้ำแล้วกันยังพอมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับหน้าเด็กมีข้อเสียอะไรหรือเปล่าก็อาจจะไม่ค่อยมีคนเชื่อถือเท่าไรครับ Cloning มีจริงไหมครับมีจริงครับเคยพูดเรื่องปอดพ็อปคอร์นไหมครับเคยพูดคร่าวๆครับแต่ไม่เคยทำเป็นเรื่องนะครับต้องลองย้อนไปหาดูนะครับมันอยู่ในเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าที่ผมเคยพูดไปนี่แหละ Protein S จากคำถามดีให้ขยายความในแง่ไหนครับลองแนะนำคือเวลาจะให้ผมขยายความหรือจะให้พูดเรื่องอะไรอะถามเกี่ยวข้องว่าอยากรู้อะไรดีกว่าผมจะได้พูดตามนั้นเพราะถ้าพูดทั้งเรื่องมันก็ยาวนะครับ เชื่อเรื่องนรกสวรรค์หรือภพหน้าเชื่อถ้ามันเป็นเรื่องดีแต่ถ้ามันเป็นเรื่องไม่ดีไม่เชื่อครับอายุ45ถ้าติดโควิดในไทยตอนนี้หมอไม่จ่ายยาต้านแล้วไม่ต้องจ่ายครับไม่ต้องกังวลอะไรด้วยถ้าคุณแข็งแรงดีแต่ถ้าเกิดคุณไม่แข็งแรงเช่นอ้วนเป็นเบาหวานไขมันสูงนะครับไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อนเป็นคนท้องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องใช้นะครับหรืออาการหนักก็ต้องใช้ถ้าอาการน้อยไม่ต้องทำอะไรนะครับไขอาหารเสริมแมกนีเซียมผลเสียหรือเปล่าไม่มีปัญหาอะไรครับกินได้แต่ว่าแมกนีเซียมมีปัญหายังไงบ้างไปฟังคลิปเรื่องแมกนีเซียมที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับ เปิดไปกินเข้าไปแม่ผสมน้ำ500กินเข้าไปแล้วหมดขวดเลยก็อย่าไปกินมันอีกแล้วกันครับช่วยไม่ได้แล้วที่กินเข้าไปมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะโอเควันนี้ก็เท่านี้แล้วกันเราว่าเราครบแล้วนะส่วนคุณเทิดนภายังไม่บอกว่าจะให้ผมขยายความเรื่อง Protein S ตรงไหนนะครับดังนั้นก็ยังไม่รู้จะตอบอะไรไปนะครับเอออีกอย่างหนึ่ง เวลาที่ผมทำคลิปอะไรพวกเนี้ยมันจะมีคนบางคนอะถามผมแบบเยอะมากๆเลยบางคนถามมาแบบ10คำถามที่อยู่ในอันเดียวกันน่ะอย่าทำแบบนั้นนะเพราะว่าผมจะไม่อยากตอบนะครับแล้วถ้าผมตอบไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วจะมาถามซ้ำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้จะไม่เอาแล้วต่อไปนี้ถ้าคือใครถามผมซ้ำเรื่อยๆผมจะลบทิ้งหมดเลยนะเพราะว่ามันเยอะเกินไปอะใช่ไหมครับแล้วถ้าบางคนถามละเอียดแบบทุกขั้นตอนยิกยักอย่างงั้นอันนั้นคุณต้องไปถามคุณหมอคุณแล้วล่ะครับนะ เพราะว่ามันเยอะขนาดนั้นใครเขาจะอยากมาตอบให้นะผมตอบไปขนาดนี้ก็เยอะพอสมควรแล้วนะครับอ่าหรือไม่ฉะนั้นถ้ามีคนทำแบบนั้นอยู่เรื่อยๆเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งผมจะทำผมจะเก็บตังค์แล้วถ้าถามผมมาเป็น10เป็นตับเป็นขนาดนั้นแล้วยังจะถามอยู่เรื่อยนะมี2องอย่างไม่เก็บตังค์ก็บล็อกมันทิ้งไปเพราะว่ามันไม่สมควรที่จะต้องทำขนาดนั้นมันเยอะเกินนะครับอืม รักษาระดับโปรตีน S ยังไงรักษาไม่ได้ครับมันต่ำแล้วมันต่ำเลยมันเป็นจากกรรมพันธุ์พันธุกรรมของเรานั่นแหละแล้วเราทำได้แค่กินยาป้องกันการสลายของกินยาป้องกันไม่ให้มีริ่มเลือดเท่านั้นนะครับนี่เป็นวิธีเดียวนอกนั้นทำอะไรกับมันไม่ได้ครับโอเควันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ